안녕하십니까. สวัสดีครับ 우리 성경 말씀 읽겠습니다. เดี๋ยวเราดูในพระคัมภ์ร่วมกันนะครับ 여러분 갖고 있는 성경 골로새서 1장을 한번 찾아와 주실랍니까? ช่วยกันเปิดในพระคัมภ์โคโลสีบทที่1นะครับ 1장 13절과 14절 두 절을 읽겠습니다. บทที่1ข้อที่13และข้อที่14 2ข้อนะครับ 찾았으면 우리가 같이 한번 읽어볼까요? ข้อที่13 14เนี่ยถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 다 같이 한 목소리로 한번 크게 อ่าน 읽어봅시다. ร่วมกันเสียงเดียวกันไปเลยนะครับ 13절 ข้อที่13 1 2 시작. 3พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืดและได้ทรงย้ายเรามาตั้งไว้ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ในพระบุตรนั้นเราจึงได้รับการไถ่ซึ่งเป็นการทรงโปรดยกบาปทั้งหลายของเรา 이 말씀에 보면 ถ้าดูในพระคำนี้ 여러분 내용이 무슨 말인지 다 이해를 하고 알고 계실는지 모르겠습니다. ผมไม่แน่ใจว่าทุกท่านจะเข้าใจเนื้อความทั้งหมดหรือเปล่านะครับ 그래서 그가는 예수님이시고요. ในนี้ที่บอกว่าพระองค์ก็คือพระเยซู 우리는 여러분의 이름을 넣어서 읽으셔야 돼요. ส่วนในนี้เขียนไว้ว่าเราเนี่ยก็ต้องใส่ชื่อเราครับพวกเรา 금방 읽은 거는 그냥 문맥을 따라 읽은 내용이고 เมื่อสักครู่ที่เราอ่านเราแค่อ่านตามตัวหนังสือ 성경을 보시거나 듣거나 읽을 때는 แต่เมื่อตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์หรือฟังพระค 남의 이야기를 듣고 보고 읽어야 되는 게 아니고 ำเราจะอ่านหรือฟังเป็นเรื่องคนอื่นไม่ได้ครับ 지금 목사님이 나하고 1대1로 이야기를 하고 있다라고 내 이야기로 들으셔야 돼요. แต่ให้ฟังเหมือนกับว่าอ๋อตอนนี้คุยกับเราตัวต่อตัวอยู่ต้องฟังเป็นเรื่องเรา 대중적인 이야기나 남의 이야기를 들으면 ถ้าหากว่าฟังเป็นเรื่องส่วนรวมหรือเรื่องคนอื่น 그 이야기가 지식적으로는 이해가 되고 머리에 들어올는지 몰라도 เรื่องนี้มันอาจจะเป็นความรู้อาจจะเข้าใจครับ 그 말씀이 내 마음을 바꾸지를 แต่ 못합니다. พระคำนั้นจะมาเปลี่ยนใจเราไม่ได้ 아마 여러분이 몸이 아파서 병원에 가셔서 의사에게 진단을 받으시고 เมื่อตอนที่เราป่วยเราก็ไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้หมอตรวจ 약을 처방해 주는 이야기를 들어보셨을 겁니다. แล้วเขาก็จะจ่ายยาให้กับเรา 근데 น่าจะ 그 เคย 말을 듣고 나서 그대로 하는 사람이 있고 คนที่ได้ยินอย่างนั้นก็จะมีคนที่ทำตามนั้น 자기 방식대로 사는 사람이 있어요. กับคนที่ใช้ชีวิตตามใจตัวเองเหมือนเดิม 저는 이 나라 사람들 잘 모릅니다만은 ผมอาจจะไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศไทยมาก 제가 살고 있는 한국에 있는 사람들은 แต่ถ้าเป็นคนเกาหลีที่อยู่ในประเทศที่ผมอยู่ 이 허리가 굉장히 많이 약해요. ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอวหลังไม่ค่อยดี 흑인들은 허리가 거의 아플 일이 없는데 ปกติแล้วคนผิวสีดำเนี่ยจะไม่ค่อยปวดหลังอะไรมาก 동양인들은 허리가 굉장히 약하게 만들어져 แต่ 있습니다. ว่าคนผิวเหลืองอย่างเราเนี่ยก็คือจะปวดหลังกันบ่อยครับ 우리 몸의 모든 뼈는 뼈끼리 연결이 돼가 있는데 ปกติแล้วกระดูกทั้งหมดเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกัน 허리뼈는 뼈와 뼈끼리 연결되어 있지 แต่จะ 않습니다. มีตรงเอวตรงหลังเนี่ยที่กระดูกมันไม่ได้ต่อ 그 กัน 뼈 ครับ 4개가 이렇게 따로 놓여 있는데 จะเป็นกระดูก4อันวางเรียงกัน 그 뼈 4개를 싸고 있는 게 전부 다 근육이에요. แล้วที่หุ้มกระดูกนั้นไว้ก็คือกล้ามเนื้อนั่นเอง 어릴 ครับ 때나 젊을 때는 근육이 굉장히 좋기 때문에 문제가 ตอน 없어요. ที่เรายังเด็กหรือยังเป็นหนุ่มสาวเนี่ยกล้ามเนื้อเราดีจะไม่มีปัญหาเรื่องเอวหรือหลั 나이가 ง 들어지면 แต่ยิ่งเราอายุมากขึ้น 허리 เรื่อย 근육이 약해지기 ๆ 때문에 กล้ามเนื้อหลังหรือเอวเราจะไม่ค่อยมี 허리가 안 좋아가지고 힘들어하는 분이 굉장히 많이 계실 แล้ว 거예요. ส่วนใหญ่ก็จะเริ่มปวดหลังแล้วก็เริ่มเอวไม่ดีแล้ว 심하게 되면 허리 때문에 다리를 절고 다니는 분도 계시고 บางคนเนี่ยต้องลงไปถึงเข่าตรงขาด้วย 허리 자세가 우정해가지고 이렇게 나무가 휘어 있는 것처럼 걸어 다니는 분도 계셔요. โดยเริ่มต้นมาจากเอวก่อน แล้วบางคนเนี่ยคดเลยมันลงไปงอมากๆครับ 병원에 가면 그 허리에 대해서 첫 번째가
디스크라는 진단을 내려요. ซึ่งถ้าไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะใช้คำว่า disc ก็คือเป็นการปวดอักเสบเรื้ 또 อรัง 하나는 협착증이라는 진단을 내려요. แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวด 허리병은 이 두 가지 말고 다른 게 있을 수가 없습니다. ส่วนใหญ่แล้วที่หลังเนี่ยจะมีแค่สองอย่างนี้อาการสองอย่างเท่านั้น 사고를 당해가지고 허리를 다친 경우를 예외하고는 ยกเว้นว่าเกิดอุบัติเหตุและบาดเจ็บจริง 자연적인 생활 가운데서 허리가 안 좋아지는 경우는 ๆโดยปกติตามธรรมชาติถ้าหลังไม่ดีเอวไม่ดี 허리 협착증 มันก็จะมีเพียงแค่อาการที่ 아니면 허리 디스크 เอวอักเสบเรื้อรังหรือว่าเอวอาจจะปวด 이런 진단을 받게 될 겁니다. ก็จะมีแค่สองอาการเท่านั้น 그런 분들은 병원의 의사의 진단을 받고 คนส่วนใหญ่เหล่านี้ไปตรวจที่โรงพยาบาล 의사가 처방전을 내려줘요. แล้วเขาก็จะบอกว่าต้องทำยังไง 다 알아듣고 이해를 เรา 해요. ก็ฟังแล้วก็เข้าใจรู้เรื่อง 근데 본인이 의사가 시킨 대로 안 해요. แต่ตัวเองเนี่ยไม่ทำตามที่บอก 그러면 다시 이제 또 재발을 해서 แล้วก็เกิดอาการขึ้นใหม่อี 또 ก 치료받으러 또 แล้ว 가야 ก็ 돼요. ไปที่โรงพยาบาลเพื่อรักษาอีก 그렇게 이제 평생 세상을 사는 동안에 ในช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตที่เหลือทั้งหมด 그래 사는 사람이 굉장히 ก็ 많습니다. จะมีคนหลายคนที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อย 왜냐하면 허리 아프다고 해서 뭐 생활을 못하는 건 ๆเพราะว่า 아니니까. ปวดหลังก็ไม่ได้ถือว่าใช้ชีวิตไม่ได้ 아예 이제 허리를 못 쓸 정도로 굉장히 위험한 일이 생기면은 แต่ถ้าถึงอันตรายที่ว่าใช้เอวใช้หลังไม่ได้แล้ว 고치거나 바꾸려고 하겠죠. เราก็คงพยายามจะเปลี่ยนหรือพยายาม 혹시 จะแก้ 여러분 가운데 허리가 안 좋아가지고 병원에 치료받아 보신 분 있어요? ในที่นี้มีใครที่เอวหลังไม่ดีแล้วเคยการรักษาที่โรงพยาบาลไหมครับ 아무도 없어. 아, ไม่มีเลยหรอกครับ 의외로 몇 분 안 계시네. 한번 일어서 미- 보실래요? ลองลุกขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ อี ใคร กสัก เคยแบบไปรักษา 자리에서 ที่โรงพยาบาล ยืนได้ไหมครับหรือยืนให้ดูหน่อยครับ 한번 일어서 보십시오. ยืนกันทุกคนเลยครับที่เคยรักษาที่โรงพยาบาล 제가 나이 드신 분에게 안 묻고 젊은 사람에게 물어보겠습니다. งั้นผมลองถามกับคนที่อายุยังไม่เยอะนะครับ อายุยังไม่เย 이 อะ 앞에 노란 티셔츠 งั้น 입으신 เป็นคน 분. เสื้อเหลืองด้านหน้านี้ละกัน 허리가 어떻게 안 좋았어요? ตอนนั้นปวดหลังเพราะอะไรครับมันเป็นยังไงครับ 제가 공장에서 일을 많이 했었습니다. 그래서 공장 허리를 굽히는 일을 많이 해서 많이 아프게 되었습니다. 그래서 이제 병원에 갔다 왔었습니다. 병원에서 뭐라 그래요? แล้วโรงพยาบาลบอกว่าอะไรครับ อะไรนะครับผมไม่ได้ไปรักษาที่โรงพยาบาล 병원에서까지는 안 갔습니다. 병원에 가서 여러분이 진찰을 받아 보신 분 있느냐고 ที่ 물어봤습니다. ที่ให้ลุงเมื่อกี้ก็คือคนที่ไปโรงพยาบาลและเคยไปรับการรักษานะครับ 그런 분 계셔요? มีอีกไหมครับ ลอง คนหนุ่มมีไหมครับ หนุ่มสาว 없어요? ไม่มีหรอก 그냥 허리가 안 좋아요? ก็คือแค่ปวดหลังเฉยๆ ไม่มีอะไรแล้ว 예. 여러분이 병원에 가서 검사를 안 해보게 되면 ถ้าหากว่าคุณไม่ไปตรวจที่โรงพยาบาล 허리가 뭐가 문제인지를 여러분 알 수 없기 เรา 때문에 จะไม่รู้เลยว่ามีปัญหาอะไรที่หลังของเรา 허리를 고칠 수가 없어요. แล้วก็จะรักษาไม่ได้ครับ 허리가 왜 아픈지 ทำไมถึงปวดหลัง 그 원인을 찾아야 มันต้องหาต้นเหตุ 허리를 고칠 거 아닙니까? ถึงจะรักษาใช่ไหมครับ 아마 다른 병 때문에 병원에 가보신 분이 계실 텐데 อาจจะมีหลายคนที่เคยไปโรงพยาบาลเพราะโรคอื่น 병원에 가면 선생님이 이제 병명을 찾아주고 ๆ พอไปที่โรงพยาบาลเขาก็จะหาสาเหตุ 어떤 ให้ 게 문제라고 설명도 해주고 แล้วเขาก็จะมาอธิบายว่ามันเป็นเพราะอะไร 그걸 고치기 위해서는 어떻게 해야 되는 방법도 가르쳐 주실 แล้วก็บ 거예요. อกวิธีการรักษาด้วยว่าต้องทำยังไงต่อ 근데 이제 그 방법을 듣고 왔지만 แต่ถึงแม้จะฟังวิธีแล้วมาแล้ว 또다시 그 병에 시달리는 사람은 บางคนก็จะกลับไปเป็นแบบนั้นอีก 그 치료 방법을 자기에게 적용을 시키지 않기 때문에 ส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าไม่ทำตามวิธีที่บอก 평생을 그 병을 달고 살아야 돼요. ก็เลยต้องใช้ชีวิตแบบนั้นทั้งชีวิตครับ 이제 이걸 제가 왜 이야기하느냐면 ทำไมผมถึงได้พูดเรื่องนี้ในตอนนี้ 이제 쉽게 말해서
พูดง่ายๆนะครับ 허리 이야기를 했으니까 좀 이야기를 하고 마무리를 할게요. ไหนๆก็พูดเรื่องหลังแล้วผมจะขอสรุปนะครับ 지금은 젊은 사람은 근육이 튼튼하기 때문에 아무 문제가 คือตอน 없습니다. เรายังหนุ่มสาวเนี่ยเรามีกล้ามเนื้อแข็งแรงเนี่ยจะไม่มีปัญหาเรื่องหลัง 훈련을 많이 하고 연습을 많이 하면 ถ้าเราไปฝึกซ้อมเรื่อย 여러분 머리가 여러분 사토구니로 들어가서 뒤로 나갈 만큼 허리가 휘어집니다. ๆคือหลังของเราหัวของเราเนี่ยมันสามารถโค้งไปจนถึงตรงหว่างขาเราได้เลย 상체와 하체가 딱 붙을 정도로 허리가 접혀져요. คือหมายความว่าหลังของเราเนี่ยมันสามารถพับได้ด้วยซ้ำพับ 그런 ไป 사람 ได้ 반을 접어가지고 가방에 넣어가지고 갈 수 คน 있어요. คนนั้นอาจจะพับเก็บกระเป๋าแล้วก็ขนไปได้ด้วย 근데 ซ้ 아무나 그래야 되는 게 아니고 ำแต่ไม่ใช่ทุกคนทำได้นะครับ 연습을 많이 하면 그게 ต้องฝึก 가능해요. เรื่อยๆมันจะเป็นไปได้ทุกคน 저는 옛날에 운동할 때 그게 가능했던 ซึ่ง 사람이 แต่ก่อน 있다는 ตอน 얘기입니다. ตอนผมออกกำลังกายเนี่ยผมก็เคยทำได้ 자, 그런 허리를 갖고 있다 할지라도 คนต่อให้เป็นคนที่มีหลังแบบ 허리가 นี้ 문제가 생기면은 แต่วันหนึ่งเมื่อมีปัญหาที่หลัง 이게 회복이 돼야 되는데 มันต้องฟื้นตัวครับ 회복은 자연적으로 이루어져야 돼요. แล้วฟื้นตัวเนี่ยมันต้องฟื้นตามธรรมชา 그래서 ติ 허리 근육이 약해가지고 ปัญหาคือกล้ามเนื้อเนี่ยอ่อนลง 갑자기 허리에 힘을 딱 주게 되면 แล้วอยู่ดีๆพอออกแรงที่หลังปุ๊บ 한쪽으로 힘이 삐뚤어지기 때문에 มันจะทำให้กำลังเนี่ยมันเบี้ยวครับ 그래 허리가 휘청거리는 쪽으로 허리가 이렇게 휘어져요. แล้วทำให้หลังเนี่ยอยู่ดีๆมันก็จะเอ็นไปด้านหนึ่งครับ 근육이 좋은 사람은 다시 탁 돌아옵니다. ถ้าเป็นคนที่กล้ามเนื้อยังดีอยู่ มันจะกลับมา 허리 ได้เหมือนเดิม 근육이 안 좋은 사람은 แต่คนที่กล้ามเนื้อหลังไม่ดี 어떤 힘에 의해서 틀어지긴 틀어졌는데 พอโดนแรงกดแล้วมันหัก 다시 ไปมุมหนึ่ง 원상 복귀가 안 되는 แล้ว 거예요. กลับมาไม่ได้ 그럼 틀어져 있는 상태로 있는 มัน 거예요. ก็จะอยู่ในสภาพที่เอ็นอยู่อย่างนั้น 틀어진 상태로 있으면 뭐가 พอ 문제냐? เอ็นอยู่แบบนั้นปัญหาก็คือ 허리 근육 안에 신경과 모든 우리에게 하체로 내려가는 그 신경과 모든 생명이 중요한 게 글로 흘러 들어가요. คือข้างในตรงนั้นเนี่ยมันจะมีกระดูกแล้วมันจะมีเส้นเอ็นเส้นเลือดเส้นอะไรมากมายเนี่ยอยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยครับ 밀고 들어온 근육에 의해서 แล้วเนื่องด้วยกล้ามเนื้อมันมากดทับ 정상으로 서 있던 이 신경이 눌리기 때문에 จากที่เส้นเอ็นเส้นประสาทมันปกติมันโดนกด 그때부터 허리 통증이 오는 หลั 거예요. งจากนั้นเราจะเริ่มปวดหนักขึ้น 아예 주저앉아서 일어나지 못할 정도로 고통스러울 수도 ตอน 있어요. หลังเนี่ยถึงกับล้มลงไปแล้วลุกไม่ขึ้น 다시 그걸 잘 근육을 만져서 다시 풀어서 제자리에 넣어 놓으면 อันดับแรกคือต้องคอยผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วให้มันกลับมาที่เดิม 내가 언제 아팠냐 하나 정도로 멀쩡하게 หลัง 나서버려요. จากนั้นมันก็จะเป็นปกติเหมือนคนไม่เป็ 근데 นอะไร 그 แล้ว 사람이 또 그렇게 되는 경우는 แต่โอกาสที่คนคนนั้นจะกลับไปเป็นแบบ 그 นั้น 사람의 อีก 몸이 허리 근육이 약해져 있는데 คือตอนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงลง 약해져 있는 근육을 보강하는 훈련을 안 해서 그렇다고 แล้ว 말이에요. ไม่ยอมฝึกกล้ามเนื้อส่วนนั้นต่อมันก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม 의사는 그런 사람이 분명하게 설명을 เพราะฉะนั้นป 해줍니다. กติหมอเขาจะอธิบายครับว่าต้องทำยังไง 그 근육을 훈련시키지 ให้ไป 않으면 ฝึกกล้ามเนื้อส่วนนี้นะถ้าไม่ท 당신 허리 디스크는 정상으로 돌아올 수 ำคุณจะ 없습니다. ไม่มีทางกลับมาหลังดีได้เลย 그래서 이제 앉는 자세, เพราะฉะนั้นไม่ว่าเป็นท่านั่ง 그다음에 이제 생활하는 หรือ 자세, ท่ายืนปกติที่เราใช้ 허리 ชีวิต 근육을 키우는 운동법을 가르쳐 แล้ว 줘요. ก็วิธีการออกกำลังกายส่วนหลังเขาก็จะสอน 아마 지금 여러분 안고 있는 의자를 대고 빈듯이 누워 계시죠? อย่างตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะนั่งพิงพนักพิงข้างหลังกันอยู่ใช่ไหมครับ 엉덩이가 뒤에 의자에 바가지 안에 지나가면 공간이 떠 있을 거예요. และแน่นอนว่าหลังตรงก้นของเรามันจะห่างออกมาจากด้านหลังครับ 힙을 뒤로 바짝 당겨서 한번 앉아 보실래요? ที่จริงแล้วทุกคนลองเอาก้นเนี่ยไปติดข้างหลังดูครับ 엉덩이가 뒤로 바짝 ให้ติด 당겨가지고 กับพนักพิงสักหน่อยให้มันติดที่สุดนะครับ 허리가 딱 내려와서 คือให้หลังมัน 일자가 되도록 ลงมาตัวตรงแบบนี้นะครับ 이야기해도 그냥 그대로 있는 분이 계십니다. บางคนนี่ยังนอน 그 อยู่ 여러 เลย 몸에 นะ 이제 ฮะ 굳어 있는 자세예요. มันเป็นเพราะร่างกายเราชินแล้วก็แข็งไปแบบนั้น 이런 분들은 허리 병이 올 수 있는 가장 1순위예요. คนพวกนี้คือคนที่มีโอกาสเป็นโรคทางหลังสูง 여러 몸에 보면은 ถ้าดูร่างกายของเรา 양쪽 엉덩이 끝부분에 가보면은 ถ้าเราดูตรงแถวก้นไปปลายก้น 이렇게 หน่อย 허리에서 내려가다 보면 끝에 딱 맞히는 뼈가 안에 있어요. คือลงไหลลงไปจากหลังนะครับ ไปถึงก้นเนี่ยตรงนั้นมันจะมีกระดูกอยู่ที่มันรองรับข้างบน 있는 거 알아요? ทุกคนทราบใช่ไหมครับว่ามี
거기 왜 있는지 아세요? มีไว้ทำไมรู้ไหมครับตรงนี้ที่กระดูกโผล่มา 하나님이 왜 그따다 독 튀어나오게 ทำไมพระเจ้า 만들어놨을까? จึงสร้างให้กระดูกตรงนี้โผล่ด้วยครับ 일하다가 마무리할 때 안 깎아서 그런 거죠. หรือว่าพระเจ้าแบบปั้นมาแล้วก็ลืมเหลาออกอะไรอย่างนี้เหรอครับ 바빠가지고 다 못한 거죠. พระเจ้ายุ่งมากเลยสร้างไม่เสร็จ 거기 정 의심스러우면 ถ้าสงสัยมากนะครับ 병원에 가가지고 ลองไปที่โรงพยาบาล 그 뼈를 한번 잘라 보십시오. แล้วลองไปตัดกระดูกส่วนนั้นดู 죽진 않아요. 자른다고. ไม่ถึงตายหรอกครับ 그 다음에 어떻게 되는지 한번 살아보세요. แต่ลองดูว่ามันจะทำให้เราเป็น 그러면 ยังไง 하나님이 왜 이렇게 엉덩이 뼈가 톡 튀어나오게 만들어 놓았는지 이유를 알게 แล้วเราจะ 됩니다. รู้เหตุผลว่าทำไมพระเจ้าต้องสร้างกระดูกตรงก้นตรงนี้ให้มันโผล่มาแบบนี้ 자, 제가 안 자르고 알아들 수 설명을 ผม 해드릴게요. ลองอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปตัดแล้วรู้ 여러분 상체가 있고 하체가 있는데 ทุกคนมีร่างกายส่วนบนกับส่วนล่าง 우리 몸 전체는 머리하고 상체와 하체로 세 개 분류로 나뉘어져 ร่าง 있어요. กายปกติเราจะแบ่งแยกเป็น3ส่วนก็คือส่วนหัวส่วนล่างบนและล่างล่าง 이 상체와 하체 중간을 받쳐주는 게 골반이라 แล้ว 그러죠. ส่วนตรงกลางที่รองรับระหว่างข้างล่างกับข้างบนเนี่ยก็คือที่เราเรียกว่าเอวนะครับหรือบั้นท้ายนั่นเองนะครับ 여기 이제 허리 밑에 있는 골반뼈를 골반이라 그러는데 ก็จะมีตรงที่เป็นบั้นท้ายของเรานะครับ 이거는 ก็รองรับอยู่ 상체를 받쳐주기 위해서 만들어 놓은 골반의 뼈예요. มันจะมีกระดูกที่เอาไว้รองรับส่วนด้านบนนั่นเอง 이 골반이 문제 생겨도 몸 전체 기능이 틀어져 ซึ่ง 버려요. ถ้ามีปัญหาตรงเอวตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ทั้งร่างกายไม่สมดุล 근데 이제 그 상체의 모든 무게 중심을 끝자로 빼내는 데가 꼬리뼈예요. แล้วก็จะมีการเอาน้ำหนักถ่ายน้ำหนักออกไป คือเอาน้ำหนักส่วนบนออกไปไว้นะครับก็คือ 그 ตรงกระดูก 힘의 ส่วนหลัง 중심이 꼬리뼈로 빠져서 나갑니다. ตรงที่เป็นกระดูกที่โผล่มานั่นเอง 그렇지 ครับ 않으면은 ถ้าหากว่าไม่ทำอย่างนี้ 여러분이 상체의 무게를 늘 짊어지고 다녀야 되기 เราจะเป็น 때문에 คนแบกน้ำหนักทั้งกายของเราด้านบนนี้หมดเลย 하체가 굉장히 빨리 망가져 버려요. ร่างกายส่วนล่างของเรามันจะพังเร็ว 그 มาก 무게 중심을 다른 데로 빼내기 위해서 그렇게 만들어져 있는 게 꼬리뼈라고 เพื่อที่จะ 합니다. ให้น้ำหนักมันถ่ายไปด้านอื่นบ้างเนี่ยก็เลยต้องมีกระดูกส่วน 근데 นั้น 그럼에도 불구하고 여러분 이제 먹기를 탐하는 사람들은 แต่คนที่ชอบที่จะกินมากๆเลย 쓸데없이 몸에 이제 기름을 많이 담고 다녀요. มักจะชอบสะสมไขมันไว้ในร่างกายโดยไม่มีประโยชน์ 그러면 อะไร 자연적으로 배가 나오죠. แล้วมันก็จะเริ่มมีพุงยื่นออกมาเรื่อยๆใช่ไหม 배가 ครับ 앞으로 나오는 게 아니고 แล้วพุงมันก็ไม่ได้ออกมาแค่ข้างหน้า 뒤로도 밀어요. มันจะดันออกไปด้านหลังด้วย 뒤로 밀면은 이 뒤로 밀려가는 이게 허리 근육을 밀기 때문에 แล้วพอดันด้านหลังเนี่ยมันจะดันกล้ามเนื้อหลังออกไปด้วย 자연스럽게 자세가 이렇게 휘어 앉게 되는 게 편안한 자세로 와요. มันจะทำให้เราเนี่ยเริ่มนั่งแบบเอนไปแบบธรรมชาติ 그런 사람은 쉽게 허리가 망가질 수 있는 조건을 만들어 주는 และ 거예요. คนคนนี้ก็เลยมีโอกาสที่เอวหรือว่าหลังเนี่ยพังเร็ว 그게 นั่นเอ 이제 ง 다시 회복될 때 กว่ามันจะฟื้นตัวกลับมา 그런 사람 굉장히 좀 회복되기 어렵습니다. ก็จะฟื้นตัวยากมากครับ 다시 말하면은 พูดง่ายๆครับ 아무것도 아닌데 แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย 하나님 인간을 똑같이 만들어 พระเจ้า 놓았는데 สร้างมนุษย์เราไว้เหมือนกัน 여러분과 내가 살아오는 삶 속에서 แต่ระหว่างผมกับพวกคุณพวกเราใช้ชีวิตกัน 내 มา 몸을 내가 어떻게 관리를 하고 쓰느냐에 따라서 ก็อยู่ที่ว่าเราใช้ร่างกายและดูแลร่างกายอย่างไร 그 몸을 잘 사용할 수 있고 ก็จะสามารถใช้ร่างกายได้เป็นอย่างดีก็ได้ 잘못 사용할 수가 หรือ 있어요. จะใช้แบบผิดๆก็ได้ 자, 여러분이 쓰고 있는 기계도 마찬가지일 ไม่ว่าจะเป็น 겁니다. อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้อยู่ 적어도 핸드폰이나 ยกตัวอย่างพวกมือ 집에 ถือ 있는 면도기나 หรือจะเป็นพวกเครื่องกลหน 여러분이 วด 사용하는 어떤 도구들도 อุ 보면은 ปกรณ์ทั้งหลายที่เราใช้กันอยู่ 이게 ครับ 이제 만들었을 때 하고 เมื่อตอนที่มันถูกสร้างมา 사용하는 사람에 의해서 กับคนที่ใช้มัน 그 물건이 빨리 망가지는 게 있고 แต่ละคนไม่เหมือนกันครับมีส่วนที่พังเร็ว 오랫동안 물건을 쓰는 사람이 กับ 있어요. บางคนที่ใช้ได้เป็นเวลานานมาก 제가 지금도 드라이기를 저는 개인적으로 갖고 다녀요. ผมเองเป็นคนพกไดร์ส่วนตัว 제가 쓰는 드라이기를 따로 있습니다. ผมจะมีไดร์เป่าผมส่วนตัวค 소리가 รับ 거의 없고
จะไม่ค่อยมีเสียงเลย 바람도 세지 และ 않고 ลมไม่แรงเกินไป 그다음에 100볼트와 110이 동시에 쓸 수 있는 드라이기를 갖고 แล้วก็ 다녀요. สามารถใช้ได้กับกระแสไฟฟ้า 100 โวลต์ถึง 전 220 โว 세계를 ลต์ 다니다 ก็ 보니까 สามารถเดินทางไปทั่วโลกครับ 제가 쓰는 드라이기를 제가 한 30년 넘게 썼던 드라이기가 있어요. ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมใช้มาน่าจะเกิน 30 ปี 제가 이 성교 안에 들어와서 ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาในโบสถ์ 목사 안수를 받고 จนรับการวางมือเป็นอาจารย์ 처음으로 제가 갔던 곳이 일본이었어요. แล้วครั้งแรกที่ผมไปต่างประเทศคือ 일본에 ญี่ปุ่น 가서 그때 드라이기를 하나 샀었는데 แล้วก็ซื้อไดร์เป่าผมจากที่ญี่ 제가 ปุ่น 몇 เครื่องแร 년 ก 전에 그 드라이기를 버리고 다시 다른 드라이기를 갖고 ใช้ 다녀요. มาหลายสิบปีมากจนเพิ่งทิ้งเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วแล้วซื้ออันใหม่มา 강릉에 이동에 오기 전까지 그 드라이기를 썼었습니다. ใช้ไดร์เป่าผมอันนี้จนกว่าย้ายมาที่ขังหนึ่งครับ 강릉에 와서도 한 2년 동안 쓰다가 มาถึงขังหนึ่งใช้อีก 2 ปี 도저히 제가 더 이상 그 드라이기를 쓸 수 จนรู้ 없어서 สึกว่าเริ่มใช้ไม่ไหวแล้ว 버렸어요. แล้วก็ทิ้งครับ 기계는 문제가 없었어요. ตัวเครื่องเนี้ยก็ยังไม่มีปัญหา 그 기계하고 콘센트에 꼽아서는 전기선이 있는데 ซึ่งเครื่องนี้กับอีกสายหนึ่งสายที่เอาไว้ 이 เสียบ 끝자락에 자꾸 이제 끼웠다 뺐다 끼웠다 뺐다 하다 ตรง 보니까 ด้านส่วนที่เสียบเนี่ยเต้าเสียบเนี่ยคือเรา 선이 เสียบแล้วเอาอ 이렇게 อก 접치고 자꾸 이렇게 꼬이다 보니까 แล้วก็มีสายที่พันกันไปมาบ่อย 안에서 선이 이제 머리카락만한 자만한 전선이 하나씩 부러지기 ๆ มันก็จะ 시작하면서 ทำให้เส้นสายไฟที่อยู่ข้างในเล็กๆเนี่ยมันก็จะเริ่มหักไป 그 ทีละนิด 선이 망가진 걸 몇 번 다시 뜯어 고쳤는데 สายนี้มันก็จะพังครับเราก็ถอดออกมาแล้วก็ซ่อมใหม่ห 더 ลายร 이상 อบ 뜯어 고칠 수 없어서 จนซ่อมไม่ได้แล้ว 버리고 새로 샀단 แล้วก็ 말이에요. เลยทิ้งแล้วซื้อใหม่ครับ 자, 그 왜 그렇게 드라이기를 똑같은 드라이기를 쓰는데 ทำไมทั้งที่ใช้เครื่องใดเป่าผมเหมือนกัน 빨리 망가뜨리고 버린 사람이 있고 그걸 오랫동안 쓰는 사람이 있어요. ก็มีคนที่ใช้ได้นานมากๆกับคนที่ใช้แป๊บเดียวพังแล้วก็ 기계 원리를 정확하게 알면은 ถ้าเรารู้ว่าลักษณะของมัน 그 เป็นยังไง 기계 원리를 따라 사용만 해주면은 แล้วหลักการมันเป็นยังไงแล้วใช้ตามหลักการของมัน 오랜 세월을 쓸 수가 있어요. ก็จะใช้ได้เป็นเวลานานครับ 우리 인간도 ม 마찬가지입니다. นุษย์เราก็เหมือนกันค 이 รับ 몸도 ร่างกาย 마찬가지예요. คนเราก็เหมือนกัน 그 원리를 따라 자기 몸을 어떻게 관리하냐에 따라서 건강한 몸을 가지고 살 수 ถ้า 있겠지만 เรารู้หลักการของร่างกายเราใช้ชีวิตตามความเหมาะสมเนี่ยก็จะแข็งแรง 그렇지 못한 사람은 많은 지병을 가지고 살아야 되겠죠. แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นเราก็จะเป็นโรคเยอะแยะมากมายครับ 왜 그러냐면은 ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น 쉽게 말하면 음식 조절을 못해서 그래요. ส่วนใหญ่เกิดขึ้นจากการควบคุมอาหารไม่ได้ 먹고 싶을 때 많이 먹어야 되고 ตอนที่อยากกินก็กิน 그 다음에 좋은 게 있으면 미친 듯이 먹어야 되고 ตอนที่มีอะไรดีๆก็กินอีก 그리고 먹고 운동하기를 싫어하고 แล้วพอกินเสร็จไม่ออกกำลัง 이런 กาย 사람은 빨리 망가져 แบ 버리겠죠. บนี้ร่างกายจะพังเร็วครับ 자기 몸을 관리할 줄 아는 사람은 คนที่ดูแลสุขภาพร่างกายเป็น 모든 걸 절제를 하고 자기를 관리하는 법을 배워요. ก็จะเรียนรู้ที่จะควบคุมแล้วก็คอยดูแลตัวเอง 그런 사람은 굉장히 오랫동안 건강한 몸을 유지하며 살게 แน่นอน 됩니다. ว่าคนนั้นก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงเป็นเวลา 자, นาน 오늘은 제가 읽었더니 골로새 1장 이야기에는 ในพระคัมภีร์โคโลสีที่เราอ่านในวันนี้ 무슨 말이 기록되어 있냐면 이런 말씀이 จะ 있어요. มีเขียนบอกเอาไว้แบบนี้ครับ 허감의 권세에서 그랬습니다. บอกว่าจากอำนาจของความมืด 건져냈다 그랬죠. ได้พ้นออกมา 누가? จากใครครับ 자, 이게 13절에 ในข้อที่ 그는 누굽니까? 13 ในนี้พูดถึงพระองค์คือใครครับ 그가 우리를 허감의 권세에서 건져내어서 พระองค์ได้ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจ 이 ของความ 그는 มืด 예수님입니다. พระองค์ในนี้คือพระเยซูนะครับ 우리는 여러분의 개개인을 말을 하는 ส่วน 겁니다. คำว่าเราในนี้คือพวกเราแต่ละคน 여러분 นะครับ 성경을 읽을 때 그래 읽어보셨나요? เมื่อตอนที่เราอ่านพระคัมภีร์เราอ่านกันแบบนี้หรือเปล่าครับ 예수님이 박이지를 그 말입니다. แปลว่าพระเยซูได้ทรงช่วยพระอีจี 허감의 권세에서 ให้พ้นจากอำนาจ 허감의 권세가 어디냐? อำนาจของความมืดคือที่ไหน 허감의 세계가 어디냐? อำนาจของความมืดคือที่ไหน 거기 있던 박이지를 건져내었다 그 ก็ 말입니다. ได้ช่วยกู้พระกิจิที่อยู่ในนั้นออก 그래서 มา 뭐 했냐? แล้วทำอะไร 그의 คือพระองค์ 하나님의 คือพระเจ้านะครับ 사랑의 아들의 나라, บอกว่าเอามาไว้ที่แผ่นดินแห่งที่บุตรที่ 하나님이 รัก 사랑하는 아들의 나라. แผ่นดินของบุตรที่รักของ 그 พระเจ้า 아들은 예수 그리스도를 บุตรที่ 가리킵니다. รักนี้คือพระเยซูคริสต์ 예수님의 나라로
ได้ย้ายมาสู่โลก 바기지를 옮겼다 그 แผ่น 말입니다. ดินของพระเยซูคือย้ายพระกิจินมา 하나님 당신이 예수를 이 땅에 보내셔서 พระเจ้าได้ทรงส่งพระเยซู 허감의 권세에 잡혀서 종노릇하고 살고 있는 바기지를 건져내어서 และได้ช่วยกู้พระกิจินที่อยู่ภายในอำนาจของความ 하나님 มืด 당신의 아들이 다스리는 사랑의 아들 나라로 옮겼다 그 말입니다. และย้ายเข้ามาไว้ในแผ่นดินแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ 왜 옮겼냐? ทำไมต้องย้ายมา 뭐 하려고? เพื่ออะไร 자, 사람이 왜 병원에 가요? คนเราไปโรงพยาบาลเพื่ออะไรครับ 심심했어요? เพราะว่าว่างเหรอครับ 아닙니다. ไม่ใช่ 자기 몸에 병이 있기 때문에 เพราะว่าเราร่างกายเราป่วย 그 병을 고치기 위해서 병원에 เรา 갑니다. ไปโรงพยาบาลเพื่อรักษา 그럼 병원에 가면 ถ้าไปที่โรงพยาบาล 병원의 의사 그 사람을 진단을 하고 진찰을 해서 หมอเขาก็จะมีการตรวจแล้วก็เช็คดู 그 사람을 고치기 위해서 어떻게 일을 하시겠지요? แล้วเขาก็จะทำอะไรบางอย่างเพื่อรักษา 하나님은 여러분과 나를 건져냈다 그랬습니다. พระเจ้าเนี่ยได้ช่วยกู้พวกคุณและผม 어디서 건져냈냐? จากที่ไหนครับ 허감의 권세에서 나를 건져냈다 ได้ 그랬습니다. ช่วยกู้จากอำนาจของความมืด 그래서 하나님 당신의 아들 나를 옮겼다 그랬습니다. และเข้ามาสู่แผ่นดินของพระ 다시 เจ้า 허감의 권세에 있던 나를 건져냈다는 이야기는 การที่ออกมาจากอำนาจของความมืดนั้น 다시는 허감의 권세에 들어갈 수 없다는 얘기입니다. หมายความว่าไม่สามารถกลับเข้าไปในอำนาจของความมืดที่ไหน 하나님의 사랑의 아들을 옮겨놓았다는 ย้าย 것입니다. มาอยู่ที่แผ่นดินของ 거기서 แห่งพระบุตรที่รัก 뭐 했느냐? นั่นทำอะไรที่นั่น 자, 그 아들 안에서라고 되어 있습니다. ในนี้บอกว่าในพระบุต 그게 รนั้น 14절이죠. ในข้อที่ 14 นะครับ 그 아들은 예수님 안에서 ในพระบุตรนั้นคือในพระเยซู 건짐을 받은 모든 우리가 พวกเราซึ่งได้รับการทรง 구속, โปรดยกบาป 지배가 아니고 คือไม่ใช่ 하나님 우리를 불러들여서 ครองเราคือขังเราแต่ 당신의 영역 안에 데리고 갔어. ให้เรียกเรามาเข้ามาอยู่ในแผ่นดินพระองค์ 그 안에서 뭘 했느냐? แล้วทำยังไงนะครับ 죄 사함을 얻었다라고 되어 있습니다. ได้รับการยกบาปนั่นเองครับ 자, 이거는 주님 안에 들어오지 않으면 ถ้าไม่เข้ามาในพระองค์ 이 제사함은 우리에게 이루어지는 제사함이 아니에요. การปกครองการที่เราได้รับการยกบาปนี้ก็จะ 이렇게 ไม่ 말하면 여러분 굉장히 혼돈스러울지 คือไม่รู้ว่า 모르겠습니다만 พวกคุณจะสับสนหรือเปล่านะครับ 마태복음 6장에 들어가 보면 ถ้าหากว่าเราไปดูในพระคำมัทธิว 예수님이 당신의 제자들에게 이런 이야기를 한 적이 จะ 있습니다. มีครั้งหนึ่งที่พระเยซูบอกกับเราสาวก 그 제자들이 예수님 พวก 찾아와가지고 เราสาวกมาหาพระเยซู 예수님 พระเยซู 우리에게 기도를 가르쳐 주십시오라고 ช่วยสอน 부탁했습니다. ให้เราอธิษฐานเป็นด้วย 그때 예수님 기도를 가르쳐 ตอนนั้น 주시면서 พระเยซูก็สอนให้พวกเขาอธิษฐาน 이방인 같이 중언부언하지 마라. แล้วก็บอกว่าอย่าเป็นเหมือนดังคนต่าง 그들은 ชาติ 말을 많이 해 하나님 들은 줄 아신다. ที่แบบชอบบ่นพูดบึมพำไป 너희가 เรื่ 믿는 อย 하나님 그런 분이 아니다. ๆแต่ว่าพระเจ้าไม่ได้ต้องการอย่าง 네 นั้น 마음의 묵상까지도 알고 계시기 พระเจ้า 때문에 เนี่ยทรงทราบไปจนถึงข้างใน 자 너희는 그 제자를 뭐라고 이야기 줬냐면은 แล้วในนั้นสาวกก็จะบอกว่า 이렇게 기도하라고 말을 คือ 해주셨어요. พระองค์ก็จะบอกเลยว่าให้อธิษฐานแบบ 그러면서 ไหน 그 이렇게라고 설명을 해준 내용이 แล้วเนื้อความที่บอกว่าให้อธิษฐาน 자 แบบ 내가 นี้ 절수는 못 외우겠는데 한번 찾아봐 ผม 드릴게요. จะลองเปิดดูนิดหนึ่งนะครับ 마태복음 6장을 한번 가보세요. อยู่ในมัทธิวบทที่ 갖고 있는 성경 6 ในพระคำที่เรามีกันอยู่นะครับ 바람 찬바람이 들어오는데 옮겨 주겠네. 날개를 확 꺾어보든지. 바람이 내 얼굴에 안 오게 좀 해줘. 마태복음 6장 찾으셨죠? มัทธิวบทที่ 6 นะครับเจอแล้วนะครับ 9절에 보면요. ข้อที่ 9 ครับ 그러므로 너희는 이렇게 기도하라. ท่านทั้งหลายจงอธิษฐานตามอย่างนี้ว่า 하늘에 계신 우리 아버지여 이름이 거룩히 여김을 받으시오며 ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ 나라의 일이 임하오시며 뜻이 하늘에 이룬같이 땅에도 이루어지이다. ข้อที่ 10 ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ในสวรรค์เป็นอย่างไรก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก 오늘 우리에게 일용할 양식을 주옵시고 ขอทรงโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการวันนี้ 우리가 우리에게
죄 지은 자를 사해 준 같이 우리 죄를 사해 주옵시고 และขอทรงโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่กระทำผิดต่อข้าพระ 우리의 องค์ 시험에 들게 하지 마옵시고 다만 악에서 구원하옵소서. และขออย่านำข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากการซึ่งชั่วร้าย 나라와 근세와 영광의 아버지께 영원히 싸움나이다. 아멘. เหตุว่าเราชำนาญฤทธิ์และฤทธิ์เดชและพระสิริของพระองค์สืบไปเป็นนิจอาเมน 여러분이 교회를 다녀보신 분들은 ถ้าใครที่เคยไปโบสถ์ที่หลาย ๆ ที่มาก่อน 주기도문이라고 하면서 예오라고 들어보신 적 있을 จะ 거예요. อาจจะเคยได้ยินคำอธิษฐานที่พระองค์ทรงสอนให้ท่องใช่ไหมครับ 그 자체가 잘못된 แต่ 겁니다. ที่จริงแล้วผิดตั้งแต่แรกแล้วครับ 주기도문은 예오로 준 게 เพราะ 아니고 ว่าคำอธิษฐานนี้ไม่ได้ให้มาเพื่อให้ 여기 ท่อง 뭐라고 되어 있습니까? แต่ในนี้บอกว่าอะไรครับ 여기 9절에 ในข้อที่ 너희는 9 그랬습니다. บอกว่าท่านทั้งหลาย 이거는 예수님의 제자들을 보고 이렇게 기도하라고 가르쳐 준 อันนี้ 이야기예요. เนี่ยเป็นการตอนที่พระเยซูสอนอธิษฐานกับพวกเหล่าสาวก 예수님의 제자들은 아닌 사람들이 있겠죠. พวกเหล่าสาวกก็มีหลายคนเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ 예수님 제자가 아닌 모든 사람들 แล้วก็มีคนอื่นๆที่ไม่ใช่เหล่าสาวกเยอะ 이 แยะเลย 기도를 해당되지 않습니다. จริงๆแล้วคนอื่นๆไม่ได้อยู่เกี่ยวกับอธิษฐาน 자, 이렇게 기도하라고 됐습니다. บอกว่าให้อธิษฐานแบบนี้ 물어볼게요. ผมลองถามนะครับ 이렇게 하십시오 하는 말의 의미가 뭔지 혹시 알고 ทุกท่านทรา 계십니까? บไหมครับว่าที่บอกว่าให้ทำอย่างนี้แปลว่าอะไร 이렇게 하십시오. ทำอย่างนี้นะครับแปลว่าอะไรครับ 그 얘기 들어보셨나요? เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ 학교 다니면서 여러분 그 수업 시간에 คือเมื่อตอนที่เราไปโรงเรียนแล้วเราเรียนหนังสือ 덧셈 뺄셈을 배울 때에 ตอนที่เราเรียนแบบบวกกับลบเนี่ย 선생님이 คุณครูเขาก็จะ 이렇게 해라고 그러니까 그렇게 안 들어보셨어요? เขาก็จะสอนบอกทำอย่างนี้ตามอย่างนี้นะครับ เคยได้ยินไหมครับ 근데 안 들었다고 고개 흔드시면 왜 แต่บาง 학교 คน 안 มันสายหน้า 다니셨어요? เหมือนไม่เคยได้ยินหรือว่าเป็นเพราะไม่เคยเรียน 그게 무슨 말이에요? แปลว่าอะไรครับ 그렇게 가르쳐준 요가 똑같 요런 식으로 하라 그 말이죠. คือสอนเพื่อที่จะให้รู้ว่าบวกลบอย่างนี้ทำอย่างนี้นะ ถูกไหมครับ 맞습니까? ถูกต้องไหมครับ 그러다가 이제 조금 이제 학년이 높아지면 ถ้าหากว่าเขาขึ้นปอื่นไปเรื่อย 곱셈과 나누셈의 문제를 풀 때가 있어요. ๆ ก็จะถึงช่วงเวลาที่เขาเรียนคูณกับหาร 이제 곱셈을 풀 때도 선생님이 설명을 คุณครูเขาก็ 해줘요. จะสอนครับบอกตอนคูณต้องอย่างนี้นะ อธิบาย 알았나 요런 식으로 해라 하고 ทำแบบนี้นะ 설명해줘요. แบบนี้นะ 그래 배우셨죠? เคยเรียนกันไหมครับ 예, 그래 따라 하다 보니까 여러분도 곱셈을 잘 แล้วพอเรา 하시잖아요. ทำตามไปเรื่อยๆ เราก็เริ่มคูณเก่งแล้ว 근데 이렇게란 말과 คำว่าให้ทำตามอย่างนี้ 이대로 하십시오 하는 말을 들어보셨나요? กับคำว่าทำแบบนี้เคยได้ยินไหมครับ 그러면 이렇게와 이대로는 단어의 뜻의 의미가 어떻게 달라요? คำว่าทำตามอย่างนี้กับต้องทำแบบนี้ต่างกันยังไงครับ 똑같은 말이에요. หรือมันเหมือนกัน 다릅니다. 그럼 설명을 좀 งั้น 해보세요. มีใครอธิบายหน่อยได้ไหมครับว่ามันต่างกันยังไง 이렇게는 제가 설명해 줬잖아요. ทำตามอย่างนี้อันนี้ผมอธิบายไปแล้วใช่ไหมครับ 이대로는 여러분이 저한테 설명 ส่วน 좀 คำว่า 해보세요. ต้องทำแบบนี้อันนี้ช่วยอธิบายหน่อยครับมันคือยังไง 그대로만 해야 된다. 거기서 벗어나면 안 돼. 예, 똑같이 하라 그 ก็คือ 말이죠. ให้ทำเหมือนกันเลยอย่างนั้นใช่ไหมครับ 예, 맞습니다. ใช่ครับ 자, 여기서 예수님이 제자들에게 해준 이야기는 이렇게 기도하라 그랬죠. 그죠? คือพระเยซูบอกกับเราสาวกว่าจงอธิษฐานตามอย่างนี้ 그럼 이거와 똑같이 하란 말입니까? 이런 식으로 하란 ทำ 말입니까? ตามอย่างนี้แปลว่าอะไรให้ต้องแบบนี้เป๊ะๆเหมือนกันเลย หรือว่าให้ทำลักษณะแบบนี้ทำยังไงนะครับ 이런 식으로 자, 이 주기도문을 이야기해 주셨죠. พระเยซูได้พูดถึงเรื่องของการอธิษฐานใช่ไหมครับ 너희는 이렇게 기도하라고 했잖아요. บอกว่าจงอธิษฐานตามอย่างนี้ 그 첫 번째가 อย่างแรกนะครับ 하늘에 계신 우리 아버지여
이름이 거룩히 여김을 받으시오며로 되어 있습니다. บอกว่าข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสัก 하늘에 การะ 계신 우리 아버지의 이름이 거룩히 받으시오 이렇게 기도하라는 얘기입니다. ก็ให้อธิษฐานว่าอ๋อพระเจ้าพระบิดาอยู่บนฟ้าสวรรค์แล้วก็ได้รับเกียรติแบบนี้ 이 말을 외우란 얘기가 아니에요. ไม่ได้หมายความว่าให้ท่องตาม 하늘에 계신 여러분의 아버지에게 แต่ให้อธิษฐานกับพระเจ้าพระบิดาของเรา 이름이 거룩히 여김을 받으시라고 기도하라 그 말입니다. ให้อธิษฐานให้กับพระองค์ว่าให้พระองค์ฟังรับฟังอย่างนี้ 뭐 때문에 거룩임을 받아야 됩니까? แล้วทำไมถึงต้องให้พระนามของพระองค์ 하나님 เคารพ 당신 때문에 내가 오늘 이렇게 말씀을 따라갔는데 이렇게 되어졌습니다. 하나님 영광을 받으십시오. พระองค์ครับเพราะว่าพระคำของพระองค์ผมได้ตามอย่างนี้แล้วขอให้พระองค์ได้รับเกียรติแบบนี้ครับ 그 다음에 두 번째가 อย่างที่สองก็คือ 뭐로 되어 있습니까? บอกว่า 나라의 임하오시며 있습니다. ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ 하나님의 나라의 일이 임하게 하시고 ขอให้แผ่นดินของพระเจ้ามาตั้งอยู่ 뜻이 하늘에서 이룬 것 같이 땅에서도 이루어지다로 되어 있습니다. แล้วก็ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์สวรรค์เป็นยังไงก็ขอให้แผ่นดินโลกเป็นอย่างนั้น 맞습니까? ใช่หรือเปล่าครับ 하늘에 이루어진 그 뜻이 คือพระประสงค์ของพระองค์ที่อยู่บนฟ้าสวรรค์ 땅에도 이루어지도록 기도해라 그 말이죠. ก็อธิษฐานให้เป็นอย่างนั้นบนโลกด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ 맞아요? ถูกต้องไหมครับ 그럼 하늘에 이룬 뜻이 뭐예요? ถ้าอย่างนั้นพระทัยบนฟ้าสวรรค์เนี่ยคืออะไร 우리 교회에서 안 배우셨어요? ไม่ได้เรียนกันที่โบสถ์ใช่ไหมครับ 그냥 하나님 아버지 주기 되면 그냥 날달달달 여기면 했습니까? หรือที่โบสถ์บอกว่าอ๋ออธิษฐานแบบท่องเลยท่องตามนี้อย่างนี้หรือเปล่าครับ 하늘에 계신 우리 아버지 이름이 기억해 받으시오며 ก็จะท่องบอกอ๋อข้าแต่พระบิดาเขาพ 뜻이 ระ 하나님 อง 그 ค์หลาย 땅에 들으시기를 기도합니다. ขอผู้ทรงสถิตในสวรรค์ 뭘 기도했는데? อธิษฐานอะไร 몰라. ไม่รู้ว่าอธิษฐานอะไร 그 여러분 그렇게 기도 10년 하는데 20년 하는데 무슨 แล้วเราก็อ 의미가 ธิษฐานแบบ 있어요? นี้10 ปี 20 ปีมันจะไม่มีความหมายอะไรครับ 저 이 성경에서 뭐라 되어 있어요? ในพระคัมภีร์นี้บอกว่าอะไรครับ 자 보세요. เราลองดูนะครับ 여기에서 뜻이 하늘에서 이루어진 것 같이 그랬죠. บอกว่าในสวรรค์เป็นอย่างไรใช่ไหมครับ 여러분이 다니던 교회 목사님들께서 คืออาจารย์ที่อยู่ที่โบสถ์ที่เราเคยไป 하늘에 이룬 뜻이 무엇이라고 설명해 줍니까? เขาอธิบายไหมครับว่าแล้วพระทัยของพระเจ้าในสวรรค์เป็นยังไง 그걸 안 가르쳐주면 그 가짜지요. ก็ไม่สอนซึ่งมันดูปลอมมากเลยครับ 모르니까 못 가르쳐 주겠죠. เพราะไม่รู้เราก็บอกไม่ได้ด้วยครับ 뜻이 하늘에 이루어진 거 อะไรที่มันสำเร็จในสวรรค์ล่ะครับ 그걸 땅에 이루어지도록 기도하라고 되어 있습니다. แล้วก็ให้สำเร็จบนแผ่นดินโลกนี้ให้อธิษฐานแบบนี้ครับ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 이게 그래 되어 있죠? เขียนไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับ 그래 안 되어 있습니까? หรือไม่ใช่ 자 우리 확실히 짚고 넘어갑시다. เราต้องเอาให้มันชัดเจนกันนะครับ 나는 여러분에게 좋은 이야기하러 여기 올라온 게 ผม 아니고요. ไม่ได้ขึ้นมาบนนี้เพื่อพูดเรื่องดี 정말 성경을 제대로 가르쳐 주고 싶어서 ๆ 올라왔어요. แต่ผมขึ้นมาบนนี้เพื่ออยากสอนให้ได้รู้จริง 다시 한번 물어볼까요? ๆเราลองถามใหม่ 여러분 นะครับ 제3 받았다고 얘기를 하시죠? ส่วนใหญ่ทุกคนได้รับการชำระบาปแล้วใช่ไหมครับ 제가 1분만 얘기하면 여러분 전부 다 제3을 뒤집을 수가 있어요. ผมเนี่ยพูด1 นาทีเพื่อที่จะพลิกการชำระบาปของคุณว่าสงสัยได้เลยครับ 여러분 진짜 죄가 뭔지 알고 계셔요? คุณรู้กันไหมว่าครับว่าความบาปคืออะไร 죄. ความบาป 제3을 받았다고 하시는데 ทุกคนบอกได้รับการชำระบาปแล้ว 그 죄가 뭐예요? แล้วบาปเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ 여러분 받은 제3이 무슨 죄를 사함 받았습니까? เราได้รับการชำระบาปเราได้รับการชำระบาปอะไรครับ 뭔 죄가 있어야 사함을 받든가 บาป 말든가. จะล้างได้มันก็ต้องมีบาปถึงจะล้างได้ไม่ใช่เหรอครับ 그냥 죄가 사실상 죄가 없구나. ไม่ใช่แบบบาปลบแล้วไม่มีบาปแล้วจบอย่างนี้หรอก 예수님이 세상 죄 다 พระ 가져갔구나. เยซูเอาบาปของโลกไปทั้งหมดแล้ว 우리가 어렵게 됐구나. 첩탐 어렵구나. ฉันชอบทำละ 예, 이게 틀린 말 아닙니다. ใช่ 맞아요. มันไม่ได้ผิดครับก็ถูก 정말 이 말을 믿는 사람이 있고 ก็จะมีคนที่เชื่ออย่างนั้นจริง 이 말씀을 아는 사람이 있어요. ๆกับคนที่รู้อย่างนั้น
믿는 사람은 그 말씀에 의한 삶을 살게 돼 있어요. คนที่เชื่ออย่างนั้นก็จะใช้ชีวิตตามอย่าง 그 นั้น 말씀을 아는 사람은 ส่วนคนที่รู้อย่างนั้น 말씀과 전혀 상관없는 자기 생각을 따라가게 돼 ก็ 있어요. จะใช้ชีวิตตามความคิดโดยไม่เกี่ยวข้องกับพระค 그래서 하나님 우리를 건져냈다고 돼 있어요. ำพระคำก็เลยบอกว่าได้ช่วยกู้ 그래서 เรา 하나님 จากตรงนั้น 아들을 옮겼다고 돼 และ 있어요. ย้ายมาอยู่ในแผ่นดินที่ละบทที่ 그 รักของพระองค์ 안에서 구속고 제삼을 얻었다고 돼 있어요. คือได้รับการช่วยกู้แล้วก็ได้รับ 자, การไถ่ 이거는 บาปยกบาป 하나님이 우리를 위해서 이루어놓은 세계예요. นี่คือโลกของพระเจ้าที่ทำไว้ให้เรา 자, 이걸 여러분 믿음으로 받아들이게 될 때 แล้วเมื่อตอนที่พวกเราได้รับสิ่งนี้เป็นความเชื่อ 여러분 속에 이 말씀이 들어와서 여러분 마음이 세워지면 เมื่อตอนที่พระคำนี้เข้ามาในพวกคุณแล้วพระคำนี้ตั้งอยู่ในคุณ 여러분 말씀을 믿게 된다면 เมื่อตอนที่พวกคุณเชื่อในพระคำ 그 นี้ 말씀이 다시 여러분 과거로 돌아가지 않게 하겠죠. พระคำนี้ก็จะทำให้เราไม่ย้อนกลับไปแบบเดิม 여러분이 허리를 다쳐가지고 디스크가 치료받아 보신 분들은 เหมือนคนที่เคยเจ็บหลังและเคยได้รับการรักษา 선생님이 고치는 방법을 가르쳐 줘요. แล้วหมอก็จะสอนครับว่าต้องรักษาอย่างไร 근데 그렇게 안 해서 또다시 재발합니다. แต่ส่วนใหญ่ไม่ทำตามอย่างนั้นแล้วก็กลับกลายเป็นมีอีก 그 이유는 เหตุผลก็เพราะว่า 괜찮으니까 คิดว่าก็ไม่เป็นไร 그냥 แล้ว 살아버려요. ก็เลยใช้ชีวิตไปเรื่อย 또 시간이 또 이제 디스크가 ๆ 온단 พอเวลา 말이에요. ผ่านไปมันก็จะเกิดอาการเดิมอีกครับ 그냥 내가 볼 때 괜찮으니까 그냥 내 마음대로 사는 เรามัก 거예요. จะคิดว่าก็อยู่แบบนี้ได้นี่ไม่เป็นไรหรอกก็เลยอยู่ไปโดยไม่ 정확하게 하나님 안에 내가 들어와야 돼요. เราจะต้องเข้ามาอยู่ในพระองค์อย่างชัดเจนครับ 죄가 뭡니까 อะไร 여러분? คือบาปครับ 여러분이 국어사전에서 죄라는 단어를 찾으면 뭐라고 설명이 되어 있나요? ถ้าเราไปหาในพจนานุกรมว่าความบาปคืออะไรมันจะเขียนไว้ว่าอะไรครับ 여러분이 배웠던 이날의 글에 의하면 ถ้าเป็นในตัวหนังสือในภาษาไทยเนี่ยครับ 죄라고 말할 때 ตอนที่พูดคำว่าบาป 그 죄가 성립이 되려면은 ถ้าหากว่าจะบอกว่าเนี่ยคือบาป 그 죄가 뭔지 설명이 있을 거 ก็ 아닙니까? ต้องมีการคำอธิบายว่าเนี่ยอะไรคือบาปใช่ไหมครับ 혹시 아는 분 계셔요? มีใครรู้ไหมครับว่าความหมายมันคืออะไร 네, 저기 손 อ่ะ 드시면 เห็นยกมือครับ 하나님에게 등진 겁니다. 또 앞에 분도 อ่ะแล้วคน 얘기해 ข้างห 주십시오. น้าเมื่อกี้ล่ะครับ 악을 행했습니다. 자, 하나님을 등진 겁니다. 악을 행한 겁니다라고 มีคน 말씀하셨습니다. บอกว่าหันหลังให้พระเจ้า มีคนบอกว่าทำความชั่วร้าย 여러분이 이날의 태국어에서는 죄를 뭐라고 설명합니까? แล้วใน 단어 ภาษา 뜻이요. ไทยอ่ะครับคำว่าบาปเนี่ยเขาอธิบายว่าอะไรครับ บาปแปลว่าอะไรครับ ครับบอกหน่อยครับ ใครก็ได้ อะไรนะครับ 말씀을 버리는 거. 자, 제가 설명을 좀 ผมลอง 해드릴게요. อธิบายก่อนนะครับ 하나님이 인간을 보고 죄인이라고 말할 때 คือตอนที่พระเจ้าบอกกับมนุษย์ว่าเป็นคนบาป 제가 เนี่ย 성경을 찾아서 เดี๋ 이야기해드릴게요. ยวผมจะลองเปิดพระคำดูนะครับ 그냥 말하면 ถ้าผมพูดอย่างนี้เนี่ย 또 목사가 지 이야기한다 그러길지 เดี๋ยวอาจ 모르겠어요. จะมีคนบอกอาจารย์พูดแต่เรื่องของตัวเอ 내 ง 이야기 말고 ไม่ใช่เรื่องของผมนะครับ 하나님이 말하는 죄 ในพระเจ้าบอกว่า 성경에 기록되어 있습니다. มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ 찾아드릴게요. จะลองหาดูนะครับ 여러분 가면 성경 로마서 5장으로 한번 ลองดูใน 들어가보세요. โรมบทที่ 5 นะครับ 5장 โรมบทที่ 5 ครับ 신약 성경 로마서 성경책 없습니까? ไม่มีพระคัมภีร์กันหรอกครับพันธสัญญาใหม่โรมบทที่ 글을 모르셔서 성경을 안 갖고 5 หลายคนไม่มี 계십니까? พระคัมภีร์เพราะอ่านหนังสือไม่ออกหรือเปล่าครับ 신앙의 기본은 성경책을 들고 พื้น 다니셔야 ฐานของ 되는데 คริสเตียนเนี่ยต้องพกพระคัมภีร์นะครับ 자 로마서 5장 โรมบทที่ 5 นะครับ 13절을 다 같이 읽겠습니다. ข้อที่ 13 เราจะอ่านด้วยกันนะครับ ชี้ 1 2 3 เหตุฉะนั้น
ขอโทษครับความจริงบาปได้มีอยู่ในโลกแล้วก่อนมีธรรมบัญญัติ แต่ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติก็ไม่ถือว่ามีบาป 자, 여기 보면 ถ้าดูในนี้นะครับ 죄가 그랬습니다. บอกว่าบาป 율법이 있기 전에도 ได้มีอยู่ในโลก 세상에 있었으나 แล้วก่อนมีธรรมบัญญัติ 율법이 없을 때에는 แต่ที่ใดไม่มีธรรมบัญญัติ 죄를 죄로 여기지 아니하였느니라. ก็ไม่ถือว่ามีบาป 자, 사람이 살아가는 사회라는 곳에는 คือในที่มนุษย์เราอยู่เรียกว่าสังคม 처음부터 법이 만들어지지 않았습니다. สังคมเราเนี่ยไม่ได้มีกฎตั้งแต่แรกครับ 사람이 한 명, 두 명 이렇게 몇 명이 모여 살다가 보니까 คือเมื่อคนมาอยู่รวมกันทีละคนสองคนมาเรื่อย 전부 다 지 마음대로 사니까 ๆ เนื่องจากแต่ละคนก็ทำตามใจตัวเอง 그 แล้วแต่ 질서를 유지하기 위해서 แต่เพื่อให้มันมีระเบียบในสังคม 사람들 사이에서 해서는 안 되고 해야 되는 어떤 룰을 정해요. จึงมีการตั้งกฎเกณฑ์ขึ้นมาว่าอันไหนทำได้บ้างอันไหนทำไม่ได้ 도덕과 윤리라고 말을 해요. ซึ่งเราก็จะเรียกกันว่าจริยธรรมนั่นเอ 쉽게 ง 말하면 대낮에 벌거벗고 돌아다닌다. อย่างเช่นโอ๊ยโป๊แล้วก็เดินอยู่กลางถนน 그런 사람도 있고 อาจจะมีคนแบบอยากทำแบบ 어디 입고 นั้น 다니는 사람도 있어요. กับคนที่ไม่อยากใส่ 자, เสื้อ 이게 ผ้า 법이 없으면 아무 문제가 안 돼요. ถ้าไม่มีกฎเลยเนี่ยก็แล้วแต่คนเลย 근데 법이 있으면 แต่ถ้ามีกฎ 거기 문제가 되겠죠. ถ้าใครไปทำผิดก็มันจะเป็นปัญหา 저는 옛날에 과거에 70년도 시대입니다. ในปีประมาณปี 1970 축구 선생활 할 때인데 ตอนที่ผมเป็นนักกีฬาฟุตบอล 제 머리카락이 이 어깨까지 딱 내려왔었어요. ตอนนั้นเนี่ยผมไว้ผมยาวจนถึงไหล่เลยครับ 뒤에서 뭐 청상 여자예요. ถ้ามองจากด้านหลังก็จะอาจจะมองว่าเป็นผู้หญิง 머리 살짝 올리고 핀 꼽은 여자처럼 보여요. ถ้าหากว่าเสยผมนิดนึงแล้วก็ใส่กิ๊บหนีบหน่อยนี่ผู้หญิงเลยใช่ไหมครับ 앞머리는 딱 요렇게 깎고 ตอนนั้นเนี่ยก็จะตัดผมข้างหน้าหน้าม้า 쫙 요렇게 길러요. แล้วก็ไว้ผมยาวครับ 그리고 막 แล้ว 뛰면 ก็วิ่งนะครับ 말털이 팍 날리듯이 ก็จะรู้สึกเหมือนแบบเป็นขนม้าลอย 머리카락이 찰랑찰랑찰랑 날려요. มันก็จะแบบลอยสวยครับ 아주 ผม 멋있었어요. รู้สึกว่าเท่มากตอนนั้น 저는 그게 매력이었었어요. ตอนนั้นรู้สึกว่าเนี่ยแหละเสน่ห์ 근데 어느 날 ตอนวันหนึ่งครับ 제 형님 집에 갔다가 ไปที่บ้านของพี่ชาย 다시 이제 훈련소로 이제 기숙사로 복귀를 하는데 เสร็จแล้ววันหนึ่งต้องกลับไปอยู่ที่หอพักอีกครั้ง 서울에서 이제 인천으로 가는 시외버스를 타고 가다가 ก็นั่งรถจากกรุงโซลไปที่อินชอนครับ 소사라는 동네에서 제가 잡혔어요. แล้วผมเนี่ยก็ถูกคนที่หมู่บ้านที่เรียกว่าโซซานเนี่ยจับ 서울시에서 경기도로 넘어가는데 검문소가 있었어요. คือจากกรุงโซลไปที่ภาคคยองกีเนี่ย 그때 이제 มันมี 경찰들이 올라와요. ด่านตรวจในสมัยนั้นจะมีพวกตำรวจ 와가지고 이제 머리 긴 사람을 잡아 สมัยนั้น 끄집어내요. เนี่ยตำรวจเขาจะจับคนที่ผมยาวออกมา 그리고 ครับ 이제 여자들은 짧은 치마 입은 사람을 แล้วส 끄집어내요. มัยนั้นเนี่ยใครผู้หญิงที่ใส่กระโปรงสั้นก็โดนจับเหมือน 그때 กัน 저도 예외가 없이 잡혀 ตอนนั้นผมก็ 내려갔어요. เลยโดนเขาจับเหมือนกันครับ 여자 아이들은 잡혀가지고 ผู้หญิงส่วนใหญ่พอโดน 이제 จับ 그 옆에 문방구 아줌마한테 막 칼 달라 해가지고 치마 단을 따가지고 막 내리기도 하고 ก็จะไปเอามีดคัตเตอร์จากร้านมา แล้วก็ดึงตัดพวกได้แล้วก็ทำให้กระโปรงยาวขึ้นครับ 그러니까 날 보고는 왜 머리를 길러냐 묻더라고요. ส่วนเขาจับผมมาแล้วก็ถามไว้ผมยาว 제가 ทำไม 여기에 학교에 축구 선수인데 ผมก็อธิบายว่าผมเป็นนักกีฬาฟุตบอลที่โรงเรียนนี้ ผมเนี่ยไว้ผมยาว 좀 แบบ 봐주면 안 되느냐고 ขอร้องแล้วครับ ช่วยอภัยหน่อยนะครับ 안 된다 그러더라고요. ก็บอกไม่ได้ 그럼 어떻게 되냐 물었어요. แล้วผมก็ถามต้องทำยังไงครับ 네가 3일 동안 구루를 살든지 เขาบอกว่าเธอจะอยู่ในห้องขัง3 วัน 오늘 ไหม 머리를 깎고 ห 가든지 รือวันนี้เธอจะตัดผมแล้วไป 네가 결정하라 เธอ 그러더라고요. ตัดสินใจ 내가 머리 깎고 간다 ตอนนั้น 하니까 ผมก็เลยบอกงั้นยอมตัดผมก็ 네가 ได้ 도망갈 확률이 많아. เขาบอกเธออาจจะหนีก็ได้ 그러면서 머리 깎고 가도 내가 너를 믿어야 되기 때문에 ต่อให้เธอตัดผมแล้วห 믿을 นี 수 있는 ไป 근거를 하나 남기자 하면서 ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอจะเป็นยังไงแต่ 파일을 가지고 여기를 잘라버리더라고요. เขาบอกว่าเดี๋ยวฉันจะทำหลักฐานไว้ก่อน คือเอากรรไกร 잘라버렸어요. มาตัดไว้ก่อนเลยครับ 머리를 짧게 잘라야 될 만큼 잘라버렸어요. เขาเนี่ยตัดจนถึงจุดที่เขาคิดว่าเหมาะสม 어쩔 수 없이 머리를 깎아서 그래가지고. แล้วตอนหลังก็เลยต้องไปตัดออกหมด 자, 왜 그랬죠? ถามว่าทำอย่างไงทำไม 자, 옛날에는 우리
동양의 한국 사람 머리를 길게 길렀어요. คือสมัยก่อนเนี่ยคนเกาหลีคือคนตะวันออกเนี่ยเขาก็ไว้ผมยาว 그 นะครับ 남자가 겨누어 머리를 털어가지고 상투를 꼽고 แล้วคนเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีการมัดผมแล้วก็มัดจุกไว้ด้านบน 가스를 แล้วก็มีการใส่หมวกครับ 그 언젠가부터 그게 짧아지게 되고 แต่พอถึงยุคสมัยหนึ่งเนี่ยต้องไว้ผมสั้น 그래서 머리 장발을 단속을 했는데 แล้วมีการห้ามไว้ผมยาวค 이 รับ 키가 덮이면 장발이었었어요. คือถ้ามันมาคุมหูปุ๊บเรียกว่าผมยาวทันที 여자들은 치마가 무릎 위에 10cm 이상 올라가면은 미니스커트를 가지고 잡혀 ส่วนผู้ห 들어갔어요. ญิงในสมัยนั้นเนี่ยถ้าไว้ใส่กระโปรงที่สูงกว่าหัวเข่า10 เซนขึ้นไปเรียกว่ามินิสเกิร์ตก็จะห้าม 지금은 여자들이 입는 바지가 팬티인지 바지인지 구분하고 짧은 거 많이 입고 다녀요. ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยผู้หญิงใส่แบบไม่รู้ว่าเรียกว่ากางเกงในดีไหมแต่ว่าใส่สั้นมาก 아무 문제가 안 돼요. ก็ไม่เป็นปัญหาใช่ไหมครับ 왜요? เพราะอะไรครับ 거기 법이 เพราะว่า 해제됐어요. กฎนั้นมันหายไปแล้ว 지금도 장발이 없어졌어요. สมัยนี้กฎแบบห้ามไว้ผมยาวก็หายไปแล้ว 두발 자유화예요. เดี๋ยวนี้ก็คือไว้ผมได้ตามใจ 문제가 안 되지요. ก็ไม่มีปัญหาครับ 자, 법이 있기 전에도 죄가 있었어요. แต่ถามว่าบาปเนี่ยมีก่อนหน้านี้ไหมก็มี 근데 법이 없었기 때문에 แต่ตอนที่ยังไม่มีกฎ 이 죄는 죄로 인정되지 않았어요. บาปเนี่ยก็จะไม่ถือว่าเป็นบาป 근데 이 죄가 율법이 있기 전에도 있었다. บาปจริงๆแล้วมีมาก่อนที่มีธรรมบัญญัติ 그러나 죄로 여기지는 않았다라고 되어 있습니다. แต่ว่าแค่เขาเนี่ยไม่ถือว่า 이 เป็นบาป 죄가 언제 들어왔는지 한번 찾아봐 แต่เรา 드릴게요. ลองมาดูกันว่าบาปเนี่ยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ 자, 여러분 가고 성경 ในพระคัมภีร์ที่ทุกคน 자, มี 그리고 로마서 5장 19절 한번 โร 가보시죠. มบทที่ 5 ข้อที่ 19 자, 19절에 โรมบทที่ 5 ข้อที่ 한 사람의 순종치 아니함으로 많은 사람이 죄인 된 것 같이 19 เพราะว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่ไม่ได้เชื่อฟังฉันใด 자, 이게 한 사람이라고 되어 있습니다. ในนี้บอกว่าคนคนเดียว 순종치 아니함으로 그랬습니다. มิได้เชื่อฟัง 많은 사람이 죄인이 된 것 같이 그랬습니다. แล้วทำให้คนเป็นอันมากเป็นคนบาป 자, 이 한 사람이 누구를 말하죠? คนคนเดียวนี้คือใครครับ 아담이 뭘 순종하지 않았어요? อาดัมไม่เชื่อฟังอะไรครับ 하나님 하나님? ไม่เชื่อฟังพระเจ้า 예, 뭘 순종하지 않느냐고. ใช่แต่ว่าไม่เชื่อฟังอะไร 먹지 말라고 그랬습니다. 뭘 먹지 말라 했는데 밥을요? ห้ามกินอะไร ห้ามกินข้าว 선악을 알게 합니다. 아, 선악을 알게 나무를 먹지 마라. บอกว่าอย่ากินผลอย่ากินต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีความชั่ว 또 선악을 알게 나무를 먹은 것이 죄예요. แล้วการกินต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีความชั่วคือบาป 누가 예약하는데 เมื่อกี้ 누구세요? มีคนบอกใช่ 선악을 알게 열매를 먹은 게 죄라고 했을 때 예약하신 분 누구세요? ใครบอกว่าการกินผลในความสำนึกในความดีความชั่วเนี่ยบาป เมื่อกี้มีคนตอบ 네, 또 20벌입니까? เอาแอบไปเรียบร้อยแล้ว 자, 정리를 하고 넘어갑시다. เรามาจัดระเบียบให้มันเรียบร้อยนะครับ 자, 그 앞절에 나오는 18절도 한번 ก็ลอง 읽어볼게요. อ่านข้อที่ 18 ครับข้อก่อนหน้านั้น 그런즉 한 범죄로 많은 사람이 죄인 된 것. 죄송합니다. 그런즉 한 범죄로 많은 사람이 정죄에 이른 것 같이 ฉะนั้นการพิพากษาลงโทษได้มาถึงคนทั้งปวงเพราะการละเมิดครั้งเดียวฉันใด 여기는 한 범죄로 많은 사람이 정죄에 이른 것 같이라고 되어 있습니다. ในนี้เนี่ยจะบอกว่ามีการละเมิดครั้งเดียว แล้วทำให้คนทุกคนเนี่ยมีการลงโทษพิพากษา 자, 이 한 범죄는 뭘 ถ้าอย่าง 말해요? นั้นอันนี้การละเมิดในนี้คืออะไรครับ 믿지 않은 거예요. 한 범죄 믿지 않는 การละ 거예요. เมิดคือไม่เชื่อฟังเหรอครับ 태국 말은 그렇게 ภาษาไทย 기록되어 เขียนไว้อย่างนั้นเหรอครับ 태국 성경에 그렇게 기록되어 หรือ 있어요. พระคัมภีร์ภาษาไทยเขียนอย่างนั้นใช่ไหมครับ
여러분 성경을 보시면은 ถ้าเราดูในพระคัมภีร์ 성경에서 가르쳐 주고자 하는 그 뜻이 있을 거 คือ 아니에요. มันมีความหมายที่พระคัมภีร์บอกเราอยู่แล้ว 자, ดูนะครับ 18절에서는 한 범죄로 많은 사람이 정죄에 이른 것 같이라고 되어 있고요. ในข้อที่ 18เนี่ยเขียนไว้ว่าการพิพากษาลงโทษได้มาถึงคนทั้งปวงเพราะการละเมิดครั้งเดียว 19절에서는 ส่วนในข้อที่ 한 사람이 순종치 아니함으로 많은 사람이 죄인 된 것 같이라고 되어 19 있습니다. ก็เขียนไว้ว่าคนเป็นอันมากเป็นคนบาปเพราะคนคนเดียวที่ไม่ได้เชื่อฟัง 여러분 이걸 잘 정리를 하셔야 돼요. พวกคุณเนี่ยจะต้องจัดระเบียบให้ถูกต้องนะครับ 자, 제가 뭐냐고 제가 여러분께 첫 번째 막 물은 질문이 ตอนแร 그겁니다. กเนี่ยผมถามว่าความบาปคืออะไร 자, 죄가 뭐냐? ความบาปคืออะไร 하나님의 영을 어겼어. 자, 하나님의 명을 어겼다. บอกละเมิดคำสั่งของพระเจ้า 뭘 어떻게 어겼는데요? แล้วละเมิดคำสั่งอะไรครับ 여기에 19절에 나와 있잖아요. ข้อที่ 19 เขียนไว้ว่าอย่างไงนะครับ 순종치 아니함으로 죄인이 됐다고 되어 있잖아요. ก็เขียนไว้อย่างชัดเจนไม่ใช่เหรอครับว่าเพราะไม่ได้เชื่อฟังก็เลยทำให้เป็นคนบาป 한 사람이 순종치 아니함으로 많은 사람이 죄인 됐다고 되어 있잖아요. เพราะว่าคนคนเดียวที่ไม่ได้เชื่อฟังก็เลยทำให้คนเป็นอันมากเป็นคนบาป 그럼 순종하지 않는 게 죄다 그 말입니다. ถ้าอย่างนั้นการไม่เชื่อฟังนั่นก็คือความการทำบาปใช่ 뭘 หรือเปล่าครับ 순종하지 않았냐는 거죠. แล้วไม่เชื่อฟังอะไร 자, 찾아드릴게요. เราลองหาดูนะครับ 자, 창세기 1장 26절로 เรา 돌아가셔야 ลองย้อ 돼요. นกลับไปที่ปฐมกาลบทที่1ข้อที่ 26นะครับ 창세기 1장 26절로 한번 ปฐ 가봅시다. มกาลบทที่1ข้อที่ 26นะครับ 좀 어려워요. ยากนิดหนึ่งนะครับ 여러분이 자, 같이 정신을 바짝 차리고 배우셔야 됩니다. อยากให้ทุกคนตั้งสติแล้วเรียนรู้ด้วยกันนะครับ 26절을 읽어 จะ 드릴게요. อ่านข้อที่ 26นะครับ 창세기 1장 26절. ปฐมกาลบทที่1ข้อที่ 하나님이 가라사대 우리의 형상을 따라 우리의 모양대로 우리가 사람을 만들고 거로 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 있는 모든 걸 다스리게 하자 하시고 26แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศและฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน 하나님이 자기 형상 곧 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 남자와 여자를 창조하시고 พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ตามพระฉายาของพระเจ้านั้น พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นและได้ทรงสร้างให้เป็นชายและหญิง 이 이야기가 여러분이 읽을 때마다 혹시 궁금해 본 적 ทุก 없었습니까? ครั้งที่ทุกท่านอ่านข้อเนี้ครับเคยสงสัยไหมครับ 하나님이 말씀하시기를 그 말이죠. คือพระเจ้าตรัสว่าบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ 26절 그래 되죠, 그죠? ข้อที่ 26 ถูกไหมครับ 우리의 형상이라 그랬어요. แล้วก็บอกว่าให้เรา 그래서 สร้าง 우리의 형상은 누구를 가리켜요? ตามฉายาของเราคือใครครับ 하나님. 하나님의 형상. 하나님 여기서 우리란 말은 복수지요. ในนี้ใช้คำว่าเราในที่นี้เป็นพหูพจน์ใช่ไหมครับ 복수인지 단수인지 그걸 ไม่รู้หรอกค 모르시니까. รับว่ามันเป็นพหูพจน์หรือเป็นเอกพจน์ 자, 우리가 지금 말씀 교제하고 있다. พวกเรากำลังสามัคคีทำอยู่อันนี้คืออะไรครับ 내 혼자 하면서 우리가 하면 말이 안 돼요. ถ้าอยู่คนเดียวแล้วบอกว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับ 가끔 가다가 บางครั้ง 내 아내를 보고 บอกกับภรรยา 우리 아내를 할 때가 있어요. ผมก็จะบอกว่าภรรยาของเรา 그 말이 맞아요? ภรรยาของพวกเราเนี่ยมันถูกไหมครับ 내 아내도 네 아내도 너 말이잖아, 그죠? ภรรยาของฉันด้วยของเธอด้วยอย่างนี้ได้เหรอฮะ 말이 안 มันเป็นไป 되잖아요. ไม่ได้ใช่ไหมครับ 예, 우리 말은 จริงๆแล้วคำว่าพวกเราเนี่ยไม่ 내 ได้ 아내는 단수를 말하고 คือถ้าเป็นภรรยาของฉันคือ 우리 คน 할 เดียว 때는 니하고 나하고 우리 พวกเรา 그죠? เนี่ยจริงๆใช้คำโดย 지금 รวม 우리가 성경 말씀 나누고 있잖아요. เนี่ยเรากำลังแบ่งปันพระคำกันอยู่ถูกไหมครับ
네, 이게 우리예요. เนี่ยเราก็ใช้คำว่าเรา 여기서도 ในนี้ก็เหมือนกัน 우리의 형상을 따라 그랬죠. ในนี้ใช้คำว่าได้ตามฉายาตามอย่างของเรา 하나님이 당신의 형상을 따라 그 말입니다. พระเจ้าเนี่ยสร้างตามอย่างฉายาของ 그럼 พระเจ้า 하나님이 한 분이 아니고 แต่ไม่ใช่พระเจ้าแค่พระองค์เดียวนะครับ 최하 둘 이상이다 그 แต่ 말입니다. คำว่าเราจริงๆต้องสองขึ้นไป 그래서 말씀의 하나님, ก็คือพระเจ้าทรงเป็นพระ 인자 되신 พระค 하나님, ำและพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระบุ 성령의 ตร 하나님, และพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระวิญญาณ 말씀이신 하나님이 말씀을 하시고 พระเจ้าผู้ทรงเป็นพระคำก็คือตัดบ่อ 인자 되신 예수님은 이걸 이루신 และทรง 분이고 เป็นพระบุตรก็คือผู้ที่ทรงทำให้สำเร็จ 이걸 이루신 걸 이끌러 오신 분은 และ 성령이라고 ผู้ที่ทรงนำเนี่ยก็คือเรียกว่าพระวิญญาณบริสุท 요 ธิ์ 이야기는 성경에 잘 나와 ซึ่ง 있습니다. พระคัมภีร์ก็จะมีบอกเอาไว้อย่างชัดเจน 전 ในเรื่องนี้ 하나님 우리의 형상 그랬죠. พระเจ้าบอกตามอย่างเรา 말씀의 하나님과 คือพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระคำ 예수님의 하나님과 และพระเยซู 성령의 하나님의 라고 형상을 하나님의 따라 그 말입니다. ก็คือตามนี้นั่นเอง 뭘 อะไร 만들겠다고요? แล้วทำอะไรครับ 하나님 당신들이 사람을 만들겠다 그랬습니다. พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมา 막 어떻게? สร้างยังไงครับ 하나님 당신의 모양대로 ตามฉายาของพระเจ้า 인간을 만들겠다는 겁니다. คือสร้างมนุษย์ขึ้นมาครับ 그래서 만드는 그 사람으로 แล้วด้วยมนุษย์ที่สร้างมา 뭘 하겠다고? ทำอะไร 왜 만들었어요? สร้างมนุษย์มาทำไมครับ 만든 목적이 뭐예요? จุดมุ่งหมายในการสร้างคืออะไร 다시 26절 보세요. ลองดูในข้อที่ 26 นะครับ 자, 26절. 여러분 한번 읽어보세요. 그러면 ทุกท่านลองอ่านกันดูครับหนึ่งสองสาม 시작. แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเรา ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล ฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไป และสัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน 자, 하나님 당신의 형상을 따라 พระเจ้าเนี่ยสร้างตามพระฉายาของพระ 하나님 เจ้า 당신의 모양을 따라서 ตามรูปลักษณะของพระเจ้า 사람을 만들겠다 그랬죠. สร้างมนุษย์ขึ้นมาถูกไหมครับ 맞아요? อันนี้ถูกต้องไหมครับ 왜 만들어야 돼요? แล้วทำไมต้องสร้างครับ 목적이 뭐예요? มีจุดมุ่งหมายครับเพื่ออะไรครับ 짐승들을 이제 다스리게 했습니다. 예, 거기 보면 그로 그랬죠. 그로. ในนี้บอกว่าให้ 그는 만드는 그 사람으로 그 말입니다. ให้ใครก็คือคนที่ถูกสร้างมาเนี่ยนะครับ 하나님의 형상을 따라 하나님의 모양대로 만들어진 요 사람을 통해서 ก็คือโดยผ่านทางมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างมาตามลักษณะของพระเจ้า 바다의 고기와 ให้ฝูงปลาในทะเล 공중의 새와 ฝูงนกในอากาศ 육축과 ฝูงสัตว์ 온 땅에 기는 모든 것을 และสัตว์ต่าง ๆ ที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน 구하기 위해서 เพื่อที่จะได้ปกอะไรนะครับ 다스리게. 예, 다스리기 เพื่อ 위해서 ที่จะให้พวกเขาได้ปกครองนั่นเอง 제가 설명을 할게요. ผมลองอธิบายนะครับ 이 컵이 แก้วนี้นะครับ 하나님의 당신의 형상을 따라 당신 모양대로 만드는 사람이라고 쳐요. สมมุติว่านี่คือพระเจ้าคือแบบว่าละสร้างมนุษย์มาตามลักษณะพระเจ้าเป็น 이 ละรูปนี้ 사람을 이렇게 만든 목적이 뭐예요? ลักษณะนี้ที่พระเจ้าสร้างมาละสร้างเพื่ออะไรครับ 물 넣기 위해서. 컵 말고 ไม่ใช่แก้วนะครับ ไม่ใช่แก้ว 이걸 내가 컵이라 안 ผม 그랬잖아요. บอกไปแล้วไม่ใช่แก้ว อันนี้ไม่ใช่แก้ว 예를 들어서 อันนี้สมมติ 이 컵이 แก้วเนี้ย 오늘 읽었던 창세기 1장 26절에 나오는 คือข้อที่ 26 ตรงนี้ที่เอาอ่าน 하나님이 ไป 직접 만든 คือคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา 흙으로 사람을 만들었는데 พระเจ้าสร้างมนุษย์จากผงคลีดินขึ้นมา 그 เนี่ย 사람을 만든 목적이 ส 뭐냐고. ร้างมนุษย์ขึ้นมาแล้วสร้างมาเพื่ออะไรล่ะ 다스리게 하기 위해서. 하나님의 첫째 날부터 다섯째 날에 창조하신 คือสิ่งที่พระเจ้าสร้างตั้งแต่วันที่ 1จนถึงวันที่ 우주 만물의 모든 생명체를 다스리게 하기 5 위해서 มันมีสิ่งต่างๆ มากมายรวมทั้งสิ่งมีชีวิตมากมายก็เพื่อปกครองสิ่งเหล่านี้ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ
첫째 날, 둘째 날, 셋째 날, 넷째, 다섯째까지 모든 만물을 다 창조하셨어요. ไม่ว่าจะเป็นวันที่ 1 วันที่ 2 3 4 5 ทั้งหมดเนี่ยพระองค์ทรงสร้างขึ้นมา 빛을 만드셨고 สร้างความสว่าง 또 달을 만드셨고 สร้างทั้งดวงจันทร์ 별을 ดวงอาทิตย์ 만드셨고 แล้วก็สร้างทั้งต้นไม้ด้วย 자 수많은 공중의 우주의 혹성들을 만들었죠. แล้วก็สร้างดวงดาวเยอะแยะมากมายด้วยซ้ำ 하늘과 땅을 하나님이 창조하셨고 แล้วก็สร้างทั้งแผ่นดินทั้งท้อง 자, ฟ้า 이 모든 걸 하나님이 다스리게 하기 위해서 พระเจ้าเพื่อที่จะได้ปกครองทั้งหมด 당신이 직접 พระเจ้าพระองค์เอง 마지막에 인간을 만드는데 ก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเป็นสิ่งสุด 그 ท้าย 인간을 만든 목적은 และจุดมุ่งหมายในการสร้างมนุษย์ 당신이 นี้ 참 모든 만물을 다스리게 하기 위해서 ก็เพื่อที่จะได้ปกครองทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าสร้างขึ้นมานั่นเอง 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับเนี่ยมาซึ่ง 맞죠? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 그래서 ถ้าเพราะอย่างนั้น 사람의 생계라 이렇게 말 안 하고 ก็เลยไม่ได้บอกว่ามนุษย์มีชีวิตอย่างนั้น 짐승은 그렇게 만들었어요. ตอนแรกเนี่ยพวกสัตว์เนี่ยพระเจ้าสั่ง 공중에 새가 날라라, อ๋อขอให้มีนกขึ้นมา 땅에는 짐승이 อ๋อ 날아, มีฝูงสัตว์ขึ้นมา 땅에는 풀과 씨면 재서 열매 มีทั้ง 감옥을 พวกต้น 내라. ไม้พวกพืชมีผล 다 그렇게 ผัก 됐어요. ผลไม้ทุกอย่างสั่ง 하나님이 직접 당신이 만든 인간은 형상대로 만들었어요. มนุษย์ที่พระเจ้าสร้างด้วยตัวพระองค์เองเนี่ยสร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 목적이 뭐였습니까? แล้วเพื่ออะไรนะครับ 이 만들어진 인간을 통해서 โดยผ่านทางมนุษย์ที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา 하나님이 창조 모든 만물을 다스리게 하기 위해서 เพื่อที่เขาจะได้ปกครองทุกสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง 그 얘기 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 제가 잘못 설명하는 거 ผ 아니에요? มคงไม่ได้อธิบายผิดนะครับ 그래 26개 그래 돼 ข้อ 있죠? ที่ 26 อธิบายไว้อย่างนี้ใช่หรือเปล่าครับ 네, 이게 있으면 건의를 해요. ถ้ามีอะไรผิดก็บอกได้นะครับ 맞지요? ถูกไหมครับวันนี้ 자, 이렇게 만들었는데 พระเจ้าสร้างมาแบบนี้ครับ 그 목적은 다스리게 하기 위해서죠. และจุดมุ่งหมายก็เพื่อที่จะให้ปกครองใช่ไหมครับ 맞아요? ถูกต้องไหมครับ 네. 자, 그럼 어떻게 만들었느냐? ถ้าอย่างนั้นสร้างมายังไง 만드는 과정은 여기 안 나와요. ในนี้ยังไม่ได้เขียนขบวนขั้น 자, ตอน 그 การสร้าง 만드는 과정이 กระบวนขั้นตอนการสร้าง 2장 7절에 기록되어 있어요. เขียนอยู่ในบทที่ 2 ข้อที่ 7 ครับ 한번 성경을 펴서 보세요. เราลองเปิดพระคัมภีร์กันดูนะครับ 창세기 2장 7절. ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อที่ 같이 7 เรา 읽을게요. จะลองอ่านร่วมกันนะครับ 1 2 시작. 3พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูก มนุษย์จึงเป็นผู้มีชีวิต 자, 여기서 뭐라고 되어 있어요? ในนี้บอกว่ายังไงครับ 하나님 당신이 พระเจ้าพระองค์เอง 흙이라는 재료를 가지고 사람을 만들었어요. ได้ทรงเอาแผ่นดินคือดินเนี่ยมาสร้างมนุษย์ครับ 여러분이 그렇게 아끼고 사랑하는 몸뚱아리 คือร่างกายที่พวกคุณรักกันนักหนา 이거는 흙으로 만들어진 몸이에요. ทั้งหมดเนี้ยเป็นร่างกายที่มาจากดินนั่นเอง 흙으로. มาจากดินนะครับ 그 다음에 뭘 하셨습니까? แล้วก็ทำยังไงนะครับ 하나님이 흙으로 사람을 지으시고 พระเจ้าทรงปั้นมนุษย์ด้วยผงคลีดิน 그 다음에 생기를 하고 해서 생기를 그죠? หลังจากนั้นจะมีคำว่าลมปราณ 그 코에 불어 넣으시니 ระ 그랬습니다. บายลมปราณเข้าทางจมูก 자, 흙으로 만들어진 이 몸뚱아리 안에 คือในร่างกายนี้ที่ถูกสร้าง 하나님이 직접 당신에게 있는 생기를 불어 넣어 พระ 주셨어요. เจ้าได้ระบายลมปราณเข้าไปข้างใน 그러니까 이 사람이 뭐가 됐다고요? แล้วมนุษย์นี้จึงกลายเป็นยังไงนะครับ 예, 정확히 생명이 되어 있습니다. บอกว่าเป็นผู้มีชีวิตใช่ไหม 자, ครับ 이 말의 의미가 뭐예요? ความหมายของคำนี้คืออะไร 이게 우리 인간의 실체예요. นี่คือตัวตนของมนุษย์จริง 여러분의 몸의 본성이에요. ๆ นี่คือลักษณะที่แท้จริงของพวกเรา 자, 우리 몸에는 몸이 있어요. ร่างกายเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าร่างกายนะครับ 이 몸이 갖고 있는 모든 기능들이 있는데 แล้วมันก็จะมีระบบต่างๆ ที่ร่างกายมี 이 몸 전체를 관리하고 총괄하는 게 머릿속에 들어있는 뇌라 그래요. แล้วสิ่งที่ควบคุมทุกอย่างในร่างกายทั้งหมดก็จะมีสมองอยู่ตรงหัว
들어보셨어요? เคยได้ยินคำว่าสมองใช่ไหมครับ 네. สมอง 이 내가 뭘 해요? สมองทำหน้าที่อะไรครับ 지시를 합니다. 지시를 합니다. 내가 지시를 해요? สมองสั่งงาน 뭐라고 지시하는데요? มันสั่งว่าอะไรเหรอครับ 밥 먹으라고. 아, 밥 먹으라고? อ๋อบอกให้กินข้าว 예. 참 훌륭하게 배우셨어요. รู้สึกว่าสุดยอดเลย 누가 가르쳐 줬는지 ไม่ 모르겠지만 รู้ว่าไปเรียนมาจากไหนดีนะฮะ 자, 이 몸 안에 ในร่างกายนี้ของเรา 머리에 뇌가 들어 있어요. ในหัวของเรามีสมองอยู่ครับ 제가 저는 이제 선수 생활했던 사람이니까 조금 อ่ะ 얘기해 ผมอย่าง 드릴게요. ที่บอกคือเคยเป็นนักกีฬามาก่อน 저는 축구 선수 생활했습니다. เป็นนักกีฬาฟุตบอลใช่ไหมครับ 축구 골대가 길이가 7m예요. ซึ่งความยาวของโกเนี่ยจะอยู่ที่ 7 높이가 เมตร 2m 34몇 세냐 그냥 못 ความ 외우겠습니다. สูงประมาณ2เมตร34 ผมจำไม่ค่อย 골키퍼 ได้ 한 นะ 명이 ครับ 서 있고 แล้วก็จะมีโกยืนอยู่คนหนึ่ง 11m 앞에서 점을 찍어 놓고 แล้วห่างออกมา 11 เมตรก็จะมีจุดอยู่อันหนึ่ง 그래서 이제 킥을 차요. แล้วก็จะมีการเตะเข้าประตู 자, 내가 오른쪽 골대 옆 바닥으로 땅바닥으로 차줄게. ผมคิดโอเคฉันจะเตะไปที่มุมล่างของโกนะ 네가 잡아. เธอจับนะ 그래도 내가 차면 그 친구는 못 잡아요. แล้วผมก็เตะเขาก็รับไม่ได้ 왜 그럴까요? ทำไมอะครับ 대신 แทนอย่างนั้น 내가 공 차기 전에 ก่อนที่ผมจะเตะ 몸 움직이면 안 돼. ผมก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งขยับตัวก่อนเตะ 왜 못 잡는지 아세요? รู้ไหมครับทำไมเขาจึงจับไม่ได้ 안 배우셨죠? ไม่เคยเรียนอันนี้ใช่ไหมครับ 운전하신 분이 계세요? มีใครที่เคยขับรถไหมครับ 자동차 운전. ปกติเรียนขับรถกันมาใช่ไหมครับ 아무도 없구나. ไม่มีใครเรียนขับรถมา 걸어 다니세요? ทุกคนเดินหมดเลย 그럼 오토바이 타고 다니세요? ขับมอเตอร์ไซค์ 그러면 ถ้าอย่างนั้น 날라다녀요? หรือบินกันมา 저는 운전을 굉장히 즐기는 사람이에요. ผมเป็นคนที่ชอบขับรถนะครับ 얼마 전에도 제가 그냥 1000km를 혼자서 운전을 했어요. เมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งขับรถคนเดียว 1,000 กว่าโล 그러다 보니까 이제 무리가 돼. 행사 마치고 그다음에 한국의 설명절 세고 1000km 운전하다 보니까 คือพอจบงานปุ๊บแล้วก็มีพวกวันปีใหม่เกาหลีเสร็จแล้วก็ขับรถยาว 감기가 와가지고 목이 많이 안 좋지요. จนน่าจะฝืนร่างกายแล้วก็เป็นหวัดครับแล้วก็ 여기 สุข 오기 ภาพ 전에 ร่างกาย 아예 ไม่ดี 소리가 안 나왔었어요. จริงๆก่อนหน้านี้เสียงไม่มีเลย 와서 นะครับ 많이 쉬면서 많이 แต่ 좋아졌어요. ว่าก็พักจนเริ่มฟื้นตัวนะครับ 제가 작년까지만 해도 1000km를 운전하고도 전혀 끄떡하지 จ 않았어요. นถึงปีที่แล้วขับรถเป็น 1,000 กิโลก็ไม่เป็นไร 올해 나이가 71살이에요. แต่ปีนี้อายุ 71 แล้ว 네, 1000km 운전하니까 아주 무리가 ขับรถ 와요. 1,000 กิโลเริ่มไม่ไหวครับ 이제 다시 돌아가면 พอกลับไป 막 열심히 운동해서 ผมก็จะต้องรีบต้องออกกำลัง 몸을 กาย 다시 만들려고 เพื่อ 해요. ที่จะมาสร้างกล้ามเนื้อใหม่ใช่ไหมครับ 운전을 즐겨요 저는요. ก็ต้องสนุกกับการออกกำลังกาย 제가 ค 이제 รับ 운전을 하다 보면은 ผมเนี่ยชอบขับรถ 이제 시간을 쓰는데 ก็จะใช้เวลา 1초를 100으로 나눠서 쓰는 법을 배워요. ผมก็จะเรียนรู้วิธีการใช้ 1 วินาทีแบ่งออกเป็น 100 1초를 60으로 나누는 건 쉽게 알 수 ปกติแล้ว 있겠죠. เรารู้ว่า1 นาทีเนี่ยแบ่งออกเป็น 60 그걸 วิ 100으로 나눠서 쓰는 법을 배워요. ซึ่งเราก็จะเรียนรู้วิธีการแบ่งใช้ 그럼 굉장히 운전이 재밌고 즐거워져요. แล้วเรารู้วิธีนี้เราก็จะสนุกกับการขับรถ 여러분 따라하지 พวก 마십시오. คุณอาจจะไม่ต้องตามนะครับ 이거는 자동차 레이스하는 사람들이 쓰는 방법들이에요. มันเป็นวิธีของพวกนักแข่งรถนะครับ 그렇게 운전을 하면은 ถ้าหากว่าเรารู้วิธีการขับรถแบบนั้น
쉽게 말하면 자동차가 보통 200km 이상씩 날아가요. พูดง่ายๆก็คือรถเนี่ยมันสามารถวิ่งได้จนถึงประมาณ 200 กิโลเมตรต่อชั่ว 그 โมง 200km 날아갈 때 저기 뭐 있다 하고 브레이크 발을 얹으면 딜이 받아야 돼요. ถ้าหากว่าวิ่งด้วยความเร็ว 200 เห็นโอ้มีอะไรบางอย่างต้องหยุด แต่ว่าหยุดไม่ทันก็จะชน 그 ครับ 문제가 내 자동차 가는 도로에 들어오기 전에 판단하고 정리를 해야 돼요. คือก่อนที่สิ่งนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาบนถนนเราจะต้องแยกแยะออกก่อน 내 ว่า 앞에 มัน 가는 จะมีอะไร 모든 자동차를 속도를 다 읽어야 돼요. หมายความว่าเราจะต้องอ่านความเร็วของรถทุกคันที่วิ่งอยู่ร 심지어는 อบ 그 ๆเรา 사람의 운전 스타일까지도 내가 파악을 해야 돼요. หรือบางคนแม้กระทั่งเราต้องรู้ว่าคนนี้กำลังขับรถส 뒤에 ไตล์ไหน 따르는 모든 자동차 속도도 읽어야 돼요. แล้วเราก็จะต้องรู้ว่ารถที่อยู่ข้างหลังกำลังวิ่งมาด้วยความเร็ว 그러면 เท่าไหร่ 도로에서 수십 대가 움직이는 사이를 피해서 지나갈 수가 있어요. แล้วมันก็เลยสามารถเลี้ยวแล้วก็ลดแซงไปมาได้ครับ 그것도 브레이크 밟지 않고 โดยที่ไม่เหยียบเบรกเลย 그렇게 운전하는 방법이 있어요. จะมีวิธีการขับรถแบบนั้น 그거는 아무나 쓸 수 없는 อัน 방법이에요. นี้ไม่ใช่วิธีที่ทุกคนทำได้ 자, 여기 이 말씀처럼 เหมือนกับพระคำครับ 하나님 우리를 만든 목적이 พระเจ้า 있는데 เนี่ยมีจุดมุ่งหมายในการ 그 สร้างม 목적이 นุษย์ 뭐냐? จุดมุ่งหมายในการสร้างมนุษย์คืออะไร 만물을 다스리게 하기 위해서로 돼 있죠, 그렇죠? เขียนไว้ว่าสร้างเพื่อเอามาปกครองถูกไหมครับ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 다시 한번 เรา 읽을게요. จะลองอ่านใหม่นิดหนึ่งนะครับ 26절 ในข้อที่ 하나님이 가라사대 우리 형상을 따라 우리 모양도 우리가 사람을 만들고 그로 바다의 고기와 공중의 새와 육축과 온 땅과 땅에 있는 모든 걸 다스리게 하자 26 하시고 แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในอากาศ และฝูงสัตว์ให้ปกครองแผ่นดินทั่วไปและสัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลานบนแผ่นดิน 자 만물을 하나님은 누구 보고 다스리라 그랬어요? พระเจ้าทรงให้ใครครอบครองสิ่งเหล่านี้ครับ 사람이요. 사람? มนุษย์ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 네, 맞습니다. 진짜요? จริงเหรอครับ 정말요? จริงเหรอครับ 참말로? จริงๆเหรอครับ 진짜 참말로? มันจริงๆเหรอครับ 다시 한번 읽어봐요 그러면. เราลองอ่านดูนะครับ 자, 진짜 자세히 한번 읽어보세요. เราลองอ่านดูดีๆนะครับ 자, 이해가 있으면 이야기하시고요. มีใครอยากจะเถียงหรืออยากจะแบบเสนออะไรไหมครับ 하나님이요. 누구요? อะไรนะครับเมื่อกี้ 자, 보세요. 이거 ดูใหม่นะครับ 여러분 진짜 잘못 알고 계셔요. คือเราเนี่ยอาจจะเข้าใจอะไรผิด 아니에요 ๆบ่อยๆแล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ 아닌 걸 제가 증명해 เรา 드릴게요. ลองดูหลักฐาน 하나님이 말씀하셨죠? พระเจ้าตรัดบอกใช่ไหมครับ 맞아요? ถูกต้องไหมครับ 하나님 당신의 형상을 따라 하나님의 모양대로 하나님의 사람을 만들겠다 그랬죠? พระเจ้าบอกว่าให้พระเจ้าเนี่ยจะสร้างมนุษย์ตามฉายาของพระเจ้า แล้วก็ครอบครองบอกอย่างนี้ใช่ไหมครับ 여기 전부 다 하나님 하고 계시죠? ในนี้มีพระเจ้าใช่ไหมครับพระเจ้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ 자, 만들어진 그 사람으로 แล้วด้วยคนที่พระเจ้าสร้างขึ้นมา 바다의 고기와 ให้ครอบครองฝูงปลาในทะเล 공중의 새와 ฝูงนกในอากาศ 육축과 และฝูงสัตว์ 온 땅과 และแผ่นดินทั่วไป 땅의 모든 것을 สัตว์ต่างๆ ที่เลื้อยคลาน 다스리게 하자 하시고 บนแผ่นดินทั้งหมด 누가 다스려요? ใครปกครองครับ 하나님이요. 자, 사람이 하고 손 들어봐요. ใครบอกมนุษย์ยกมือขึ้น 왜 갑자기 이렇게 ทำไมเปลี่ยนไป 바꿔? เปลี่ยนมาครับ 참말로 진짜 참말로 예, 예, 예 เมื่อกี้บอก 이러고 จริงเหรอครับจริงไหมจริงไหมเย้เย้ใช่ใช่ใช่หมดเลย 아담의 조선 아니라 그럴까 봐. กลัวเขาไม่รู้เหรอครับว่าลูกหลานอาดัม
자, 여러분 여기 시작이 하나님이 하시겠다 이렇게 돼 있죠, 그죠? ในนี้เนี่ยก็เขียนไว้ตอนแรกว่าพระเจ้าทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ 하나님이 당신이 직접 만드시고 คือพระเจ้าเป็นผู้สร้างอย่างนั้น 만드는 그 사람으로 하나님이 다스리겠다 했잖아요. แล้วเป็นพระเจ้าที่ให้ปกครองอย่างนั้น 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 여러분 지금까지 거꾸로 알고 คือเราชอบ 계셨어요. ที่จะเข้าใจผิดๆครับ 신앙은 내가 하는 거 아니에요. การใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ใช่เราท 하나님이 나에게 당신이 일을 하시겠다는 겁니다. ำคือมันคือพระเจ้าทำโดยผ่านเรา 그래서 하나님 당신이 당신의 형 사람을 만들었고 พระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์ขึ้นมา 만드는 그 사람으로 แล้วพระเจ้าที่สร้างขึ้นมาเนี่ 공중의 ย 새와 เอา 땅의 ไป 짐승과 ปกครองฝูงปลาฝูง 모든 นก 만물을 내가 다스리게 할게 แล้วก็ 그랬잖아요. สัตว์เหล่านั้นทั้งหมดนั่นเอง 맞아요? ถูกต้องไหมครับ 자, 그렇게 다스리게 하시려고 เพื่อที่จะให้ปกครองแบบนั้น 그 인간 속에다가 จึงได้ทำให้ในมนุษย์นั้น 생기를 불어넣어 ได้มีล 줬어요. มปราณเข้าไปข้างใน 그래 생명이 됐다 깼어요. แล้วก็กลายเป็นผู้มีชีวิต 맞지요? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 그럼 이 생기가 뭐예요? อ่ะถ้าอย่างนั้นลมปราณนี้คืออะไร 영. วิญญาณ 생기. ลมปราณเนี่ย 영어 성경에는 보시면 이걸 파워라는 단어로 써놨을 거예요. ถ้าเป็นพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษถ้าจำไม่ผิดจะใช้คำว่า power มั้งครับ 제가 갖고 있는 한국 성경 생기는 날생자에다가 기운 기자를 썼습니다. คือถ้าเป็นภาษาเกาหลีนะครับจะใช้จากคำว่าเกิดกับคำว่าพลังเนี่ยรวมกัน 살아있는 기운 그 ก็คือ 말입니다. เป็นเขาเรียกว่าพลังที่มีชีวิตว่าง่ายๆแปลความหมายนะครับ 이 흙으로 만들어진 이 몸뚱아리하고 ร่างกายนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากคอนกรีต 하나님이 นี้ 불어넣은 생기가 들어와서 กับลมปราณที่พระเจ้าเป่าเข้ามา 요 인간 자체가 하나님이 보실 때 생명이 돼 있는 거예요. ทำให้มนุษย์เนี้ยพระเจ้ามองว่าเป็นผู้มีชีวิต 생명이란 말은 คำว่าผู้มีชีวิต 날생자에다가 영영자를 썼습니다. ก็จะใช้คำจากคำว่าเกิดมีชีวิตเกิดตรงนี้กับคำว่าวิญญาณ 살아있는 영. ก็คือวิญญาณที่มีชีวิตนั่นเอง 다시 말하면 พูดอีกครั้งก็คือ 하나님의 말씀에 반응하는 영의 존재로 만들어졌다 그 말입니다. ถูกสร้างมาให้เป็นวิญญาณที่ตอบสนองกับพระคำของพระเจ้า 영에 의해서 반응이 되도록 เพื่อให้สามารถตอบสนองกับวิญญาณได้ 만들어진 존재가 인간이다 그 말입니다. มนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแบบนั้น 여러분이 쓰고 있는 가전제품에 อย่าง 가보면 เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ 집에 TV가 있고 ที่บ้านก็มีทีวี 가서 끄딱 켜기 귀찮으니까 เราก็รำคาญที่จะไปเดินไปเปิดปิด 들어누같이 TV 보려고 เราก็จะนอนแล้วก็อยากดูทีวี 사람들이 리모컨을 เราก็ 만들었잖아요. ทำรีโมทขึ้นมา 아 그런 거 없구나. หรือที่บ้านเราไม่มีเลยรีโมท 있습니다. 있어요? มีใช่ไหมครับ 예. 딱 누워가지고 TV에 안 봐요? เรานอนแล้วก็เดินก็กดรีโมทดูทีวีใช่ไหมครับ 예. 리모컨까지 딱딱 설치 켜면은 여러분 원하는 แค่ 방송국이 กด 나오잖아요. ปุ่มกดนิดเดียวก็ได้รายการที่เราต้องการแล้ว 여러분이 거의들 핸드폰을 갖고 계시고 แล้วเราก็มีมือถือกัน 여러분이 집에 가면 컴퓨터나 노트북을 갖고 หรือ 계실 บางคนกลับ 거예요. ไปบ้านก็มีทั้งคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊ก 이 핸드폰이나 노트북도 ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือโน้ตบุ๊ก 전자 제품을 많은 걸 조립을 해가지고 เอาตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าหลายอย่างมาประกอบเข้า 거기 กัน 수많은 정보를 담아서 활용하기 위해서 และเพื่อที่จะเก็บข้อมูลมากมายเอามาใช้ 기능들이 만들어져 있어요. จึงได้ทำเป็นพวกระบบขึ้นมานี่นะ 핸드폰도 그렇고 ไม่ว่าจะเป็นมือถือ 거기에 정보를 담아놓는 장소를 뭐라 그래요? มันจะมีส่วนที่เขาเก็บข้อมูลไว้เรียกว่าอะไรครับ 뭐 영화를 다운받고 노래를 다운받고 말씀을 다운받아 넣어놓는 공간이 คือมันจะมี 있잖아요. ช่องที่เขาเก็บข้อมูลที่เอาไม่ว่าจะเป็นหนังเข้ามาหรือพระคำหรือจะเป็นเพลงใส่ลงไปในนั้น 그걸 컴퓨터 용어에서 메모리라 그러죠. ซึ่งในภาษาคอมเนี่ยเรียกว่า memory ถูกไหมครับ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 여러분이 그게 골이에요, 골. ก็คืออันเนี้ยที่อยู่ในนี้ของเรา 네. ครับคือสมองเรา 여기다
입력을 하는 거예요. ก็จะมีการเก็บข้อมูลตรงนี้ 자, 그걸 이제 끄집어내 가지고 쓰는 게 있어요. แล้วมันก็จะมีตัวที่นำเอาข้อมูลนั้นออกไป 그래서 ใช้ 내가 많은 문서를 넣어놨는데 เราเก็บข้อมูลไว้เยอะแยะเลย 내 문서에다 이름을 적어놓고 แล้วเราก็เขียนชื่อไว้ตรงเอกสารของเรา 태국 캠프 말씀 딱 해가지고 อย่างเช่น 전화해요. เขียนไว้ว่าออฟพักคำแคมป์ประเทศไทย 그래서 딱 집어 넣어놓고 เราก็เขียนเอาไว้ 제목을 적어놔요. เป็นหัวข้อครับ 그리고 제목을 적어놓고 내가 이제 딱 컴퓨터 켜가지고 พอเขียนเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เปิดคอมมาดู 태국 캠프 안에 딱 들어가요. แล้วก็เปิดเข้าไปในไฟล์ที่เขียนไว้ 말씀을 전할 제목이 쭉 แล้ว 있어요. มันก็จะมีหัวข้อพระคำเยอะแยะ 그럼 มาก 내가 มาย 오늘 말씀 전할 걸 딱 클릭을 딱 해요. แล้วก็กดคลิกเข้าไปในพระคำที่ 마우스로 เราอยากจะ 하설표 ดู 딱 누르면 딱 떠요, 안 떠요? แล้วเมื่อเอาเมาส์ไปกด2 ครั้งมันก็จะขึ้นมา 그럼 거기 딱 화면이 뜨지요? มันก็จะขึ้นจอมาถูกไหมครับ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 예, 그걸 끄집어내는 역할을 하는 게 แล้วก็หน้าที่ในการเอาข้อมูลนั้นออก 그걸 มาข้าง 뭐라 นอก 그래요? อันเนี้ยพิมพ์ออกมาเขาเรียกอะไรครับ 이걸 운영에 쓰는 걸 CPU라 그러지요? ปกติแล้วเราก็จะมี CPU ที่ทำกระบวนการทั้งหมดใช่หรือเปล่าครับ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 아, 컴퓨터 선 아무도 ไม่ 없구나. ค่อยรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ว่างั้น 처음 들어요? เพิ่งเคยได้ยินหรอครับแบบนี้ 뭐라 그래요? 복사 얘기하는 응? 복사라고 하는 자, 여러분 이제 그 컴퓨터나 노트북 안에 모든 문서를 넣어놨다가 เมื่อตอนที่เก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก 여러분 그걸 이제 끄집어내려 เรา 그러면 อยากจะเอาสิ่งนั้นออกมาใช้ 내 문서라는 그 안에 들어가서 เราจะเข้าไปในด็อกิวเมนต์หรือ 내가 จะมีไฟ 제목을 ล์ 정해놓고 แล้วเราก็เขียนหัวข้อต่าง 그 제목을 딱 클릭하면 또 뜨잖아요. ๆ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปมันก็ 그 จะ 안에 ลอยขึ้นมา 또 막 자자는 소제목이 있어요. แล้วในนั้นก็จะมีหลาย ๆ หัว 내가 ข้ออี 원하는 ก 걸 딱 찾았다 클릭하면은 เราก็จะคลิก 그게 ตามที่เราต้อง 화면에 การ 딱 ครับ 떠주잖아요. แล้วมันก็จะมีเอกสารลอยขึ้นมา 맞아요? ใช่ไหมครับ 이걸 끄집어내고 활용해서 쓰는 걸 이걸 CPU라 그러잖아요. ซึ่งระบบกระบวนขั้นตอนทั้งหมดเนี้เรียกว่า CPU 자, 여러분 머릿속에 수많은 게 정보가 들어가 있어요. คือเรามีข้อมูลเยอะแยะมากมายในหัวเราครับ 저는 지금도 제 머릿속에 ตอนนี้ในหัวผมเอง 내가 6살 때 충격을 받은 기억들이 몇 개가 이게 남아 ก็ 있어요. มีข้อมูลหลายอย่างตอนที่ผมอายุ 6 ขวบและเคยช็อก 과거에 많은 기억이 다 사라지고 없는데 ความทรงจำอดีตหลาย ๆ อย่างมันหายไปไม่อยู่แล้ว 내가 잊을 수 없는 그런 기억들이 이렇게 정확하게 기록되어 있어요. แต่มันจะมีความทรงจำที่ผมลืมไม่ลงเนี่ยจำได้อย่างชัดเจน 아마 내가 입력한 건 아니에요. ที่แน่ๆผมไม่ได้บันทึกเอง 내 몸에서 그걸 기억해 놓고 แต่ 있죠. ร่างกายผมบันทึกโดยอัตโนมัติ 지금도 그걸 이렇게 내가 연상을 하게 되면은 จนถึงตอนนี้ถ้าผมนึกขึ้นมา 그게 막 이렇게 그때 장면이 떠오르고 ก็จะนึกถึงสภาพเหตุการณ์ตอนนั้ 그때 น 어떤 그 모습이 희미하게 보일 때가 ก็จะ 있어요. เห็นภาพเหล่านั้นลางๆอยู่ตรงนั้น 그게 남아있는 기억이라 그러죠. เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าความทรงจำ 근데 늘 그 기억만 갖고 사는 게 아니죠. แต่เราก็คงไม่ได้ใช้ชีวิตโดยความทรงจำนั้นเท่านั้นอย่างเดียว 기억이라고 여러분 기억을 더듬고 계시죠? บางครั้งเราก็จะเอาความทรงจำเก็บเอาไว้ใช่ไหมครับ 자, 우리 머릿속에 들어있다가 จากที่มันอยู่ในหัวของ 내가 เรา 그걸 기억을 더듬으면 그게 나와요. เราก็พยายามคำหามันก็จะ 자, เจอ 근데 머릿속에 많은 게 แต่ 들어있는데 หัวของเรามีอะไรอยู่เยอะมาก 아무리 생각을 해도 안 떠올라. ไม่ว่าจะพยายามคิดยังไงก็นึกไม่ออก 갑자기 아내 이름이 생각이 안 나. อยู่ดีๆบางครั้งอุ๊ยนึกชื่อภรรยาไม่ออก 아줌마 누구세요? คุณป้าคือใครนะครับ 아줌마 여기 왜 คุณ 왔어요? ป้ามาทำอะไรที่นี่ครับ 자기 아내 보고. ทั้งที่เป็นภรรยาตัวเอง 그러면 돼요, 안 돼요? อย่างนี้ได้ไหมครับ 근데 아내가 아저씨 누구세요? ภรรยาบอกอุ๊ยแล้วลุงเป็นใครครับ 아저씨 우리 집에 왜 ลุง 왔어요? มาที่บ้านฉันทำไม 그러면 이게 정상인가요? อย่างนี้คือปกติไหมครับ 자, 적어도 자기 아내 남편은 여기 들어있어 안 들어있어요? อย่างน้อยเนี่ยคำว่าสามีภรรยามันก็ยังอยู่ในหัวเราถูกไหมครับ 자, 거기 없으면 ถ้าเรา
ไม่มี 너 누구야? เราก็จะอุ๊ยใครเนี่ยเธอเป็นใคร 아줌마 어디서 คุณป้ามา 왔어요? จากไหนเหรอ 그러겠죠? ก็จะคุยกันแบบนี้ใช่ไหมครับ 왜냐하면 여기 들어 있는데 เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันมีอยู่ในนี้ 이 기억을 찾아내는 기능이 망가져가지고 แต่ว่าระบบในการค้นหาข้อมูลมันพัง 못 끄집어내지를 못하는 มันก็เลย 거예요. หาไม่เจอนั่นเอง 그럼 이게 아무리 좋은 메모리가 여기 들어있어도 ต่อให้เรามีสมองดีขนาดไหน 이걸 끄집어내는 씹히고 고장 나버리면 แต่ถ้าระบบในการหามันเนี่ย ไม่쓰잖아요 เสียเราก็เอาออกมาใช้ไม่ได้ 그래서 우리 인간을 만들 때에 ตอนที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้นมา 다른 데 반응하도록 만든 게 아니고 พระเจ้าสร้างมาไม่ได้ไปตอบสนองอย่างอื่น 하나님의 말씀에만 반응하도록 만들어진 존재가 인간이에요. แต่สร้างมาให้ตอบสนองกับพระเจ้าเท่านั้นนี่คือมนุษย์ครับ 당신이 원하는 모형대로 사람을 만들었고 พระเจ้าสร้างมนุษย์มาตามพระฉายาของพระ 만드는 그 เจ้า 사람으로 และด้วยมนุษย์ที่พระเจ้า 하는 สร้างมา 당신이 모든 만물을 다스리게 하기 위해서 만들었단 พระ 말입니다. เจ้าก็ทำไว้เพื่อให้ปกครองทั้งหมดที่พระ 이 เจ้าสร้าง 인간은 하나님의 말씀에 의해서만 반응을 하고 움직여야 되는 존재인데 แล้วที่จริงมนุษย์จะต้องตอบสนองไปกับพระคำของพระเจ้าเท่า 그 นั้น 목적에서 잘못된 걸 보고 죄라 그래요. แต่เริ่มออกไปจากเป้าหมายนั้นเรียกสิ่งนี้ว่าบาป 죄라는 단어의 뜻이 ความหมายของคำว่าบาป 창조의 목적에서 벗어난 거. คือการพ้นออกจากจุดมุ่งหมายของการสร้าง 한번 นั่นเอง 따라해 보세요. เราลองพูดด้วยกันนะครับ 죄란 บาปคือ 창조의 목적에서 การออกจากการสร้าง 벗어난 것. การพ้นออกจากการสร้าง 자, 죄가 뭐냐면 알겠죠? บาปคืออะไรพอเข้าใจใช่ไหมครับ 하나님 인간을 만든 창조한 목적이 뭐예요? คือมันมีจุดมุ่งหมายที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับ 하나님 인간을 통해서 만물을 다스리기를 원했죠? พระเจ้าต้องการที่จะปกครองโลกนี้โดยผ่านมนุษย์ใช่ไหมครับ 그럼 하나님의 말씀을 안 듣는 자체가 잘못이죠? ถ้าอย่างนั้นที่ไม่ฟังพระคำของพระเจ้านั่นคือผิดแล้วใช่ไหมครับ 하나님이 만드는 인간은 말씀을 듣도록 만들어져 พระ 있어요. เจ้าสร้างมนุษย์มาให้ฟังพระเจ้าครับ 왜 그 말씀을 거역하느냐? แต่ทำไมจึงไม่ฟัง 그 기능이 망가졌단 แสดง 말입니다. ว่าระบบนั้นมันพังนั่นเอง 그래서 그 말씀이 일을 못하는 거예요. แล้วทำให้ไม่พระคำนั้นทำงาน 자, ไม่ได้ 아내가 시집을 왔어. ภรรยาแต่งงานอยู่กับเรา 니캉나캉 살자 그래가지고 แล้วเราก็แบ่งกันทุกอย่างเป็นของเรา 결혼식하고 ก็แต่งงานกัน 살아. อยู่ด้วยกัน 근데 아내가 남편 말 안 들어. แต่ภรรยาไม่ฟังสามีเลย 남편하고 안 살아. แล้วสามีก็ 자꾸 옆집 남자한테 가. ปรากฏว่าภรรยาไปอยู่กับผู้ชายข้างบ้าน 거기 정상이에요? อย่างนี้เรียกปกติไหมครับ 정상 아니에요? ไม่ปกติหรอครับ 그러면 안 돼요? อย่างนั้นไม่ได้หรอครับ 예, 가끔 한 번씩 갔다 와도 ขอ 되잖아요. นานๆครั้งได้ไหมครับ 안 돼요? ไม่ได้หรอครับ 에이, 한 달에 한 번은 안 돼요? ได้เดือนละครั้งเหรอครับได้ไหมครับ 안 돼요? ไม่ได้เลยเหรอครับ 그럼 6개월에 한 번. งั้น 6 เดือนครั้ง 가고 싶어요, 안 가고 싶어요? แล้วผู้ชายนี่อยากไปกันไหมครับ 이쪽에 계시는 분들. ฝั่งเนี้ยครับอยากไปกันไหมครับ 무섭습니다. 하나님은 나를 만들 때 ตอนที่พระเจ้าสร้างเราขึ้นมา 하나님의 뜻에 의해서만 작동하도록 만들어 놨는데 พระเจ้าสร้างให้ทำงานตามพระประสงค์ของพระเจ้า 하나님의 말씀에 반응, 엄한데 반응하면 ตอบสนองกับพระคำพระเจ้าแต่กลับไปตอบสนองกับอย่างอื่ 이걸 น 썩여서 못 อย่าง 썩였어. นี้แปลว่าใช้ได้ไหมครับ 안 됩니다. 그 버려야지. งั้นก็ต้องทิ้งใช่ไหมครับ 이걸 성경에서는 죄다 그래요. พระคัมภีร์เรียกสภาพนี้ว่าบาปนั่นเอง 죄라는 말의 의미가 ความหมายของคำว่าบาป 창조의 목적에서 벗어났다. คือการพ้นออกไปจากจุดมุ่งหมายของการสร้าง 그럼 다시 우리가 하나님으로 돌아가려면 ถ้าหากว่าเราจะกลับไปหาพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง 교회를 열심히 다녀야 되는 게 มัน 아니고 ไม่ใช่ว่าจะต้องพยายามไปโบสถ์เยอะ
봉사를 열심히 해야 되는 게 หรือ 아니고 พยายามทำงานช่วยเยอะ 하나님을 떠났던 내 마음이 ๆ แต่ทำใจของเราที่เคยออกห่าง 세상을 จากพระ 향하고 เจ้า 있던 내 마음을 ใจของเราที่ไปสู่ 여기서, โลก 여기서 끝을 내고 หยุดจบจากตรงนั้น 내 마음을 เสร็จแล้ว 돌이켜서 หันใจเรากลับมา 전면적으로 하나님 앞으로 돌아가는 것을 회개다라고 말합니다. กลับไปสู่พระเจ้าอันเนี้ยเรียกว่าการกลับใจ 자, 그게 안 되면 말씀에 이끌림을 못 받아요. ถ้าไม่เป็นอย่างนั้นก็จะไม่สามารถได้รับการจุงนำ 자, จากพ 이 ระคำ 문제를 해결해 주기 위해서 오신 분이 ผู้ที่มาเพื่อจะแก้ปัญหานี้ก็คือ 돌아가고 싶은데 อยากจะกลับไป 돌아갈 수 없도록 แต่มีทำให้กลับไปไม่ได้ 우리 마음을 점령하고 있는 มีคนที่ครอบครองปกครองเราไว้ 흑암의 권세의 마귀를 ให้อยู่ในอำนาจของความมื 한 ดคือมาร 십자가에서 그를 죽여버리시고 พระเยซูเนี่ยก็พระเจ้าก็ได้ฆ่าเราบ 우리 นไม้กาง 마음에 เขน 말씀이 들어올 수 เอา 있도록 ฆ่ามันบนไม้กางเขนแล้ว 이걸 ทำให้พระคำเข้า 바꾸러 ไปใน 오신 ใจ 분이 ผู้ที่ทำงานเนี่ยทั้งหมด 예수님이에요. คือพระเยซู 그 뜻이 พระประสงค์ 하늘에서 이루어졌는데 ได้เสร็จสิ้นบนสวรรค์แล้ว 그게 이사야 53장 6절 말씀이에요. เขียนไว้ในอิสยาห์บทที่ 53 ข้อที่ 6 ค 자, รับ 자막 한번 띄워주실래요? ลองขึ้นให้หน่อยได้ไหมครับ 이사야 56장 อิสยาห์บท 6절 ที่ 53 ข้อที่ 6 성경책을 안 갖고 오면 많이 계시기 좀 มี 띄워주시면 หลาย 좋겠어요. คนที่ไม่มีพระคัมภีร์นะครับ 나왔네요. ขึ้นหน่อยนะครับ 자, 우리는 여기서 우리 인간들은 그 말입니다. ในนี้เนี่ยจะพูดคำว่า 아담 이후의 모든 인간들은 เราทุกคนในนี้คือมนุษย์ทุกคนหลังอาดัมมาทั้งหมด 다 ทุกคน 한 명도 예외가 없이 ไม่ยกเว้นแม้แต่คนเดียว 양 같았어. ได้เจินไปเหมือนแกะ 양이 좋은 줄 압니까? เราคิดว่าแกะดีเหรอครับ 제일 고집 센 놈이 ที่ 양이에요. จริงแล้วแกะเนี่ยดื้อสุดเลยครับ 짐승 중에 고집 제일 센 놈이 양이에요. สัตว์ที่ดื้อที่สุดคือแกะเลย 양 같아서 그릇 행하여 그랬죠. เป็นเหมือนดังแกะคือเจินไป 양은 사는 자체가 잘못되게 살아요. คือแกะเนี่ยมันชอบใช้ชีวิตแบบผิดๆนั่นเอง 그래서 자기 길로 가요. มันจะชอบไปตามทางของมัน 왠지 아세요? รู้ไหมครับว่าทำไม 집에 가셔가지고 한번 양에 대해서 동물 백과사전에 찾아보시면 답이 나올 거예요. ถ้าใครอยากรู้เนี่ยกลับไปบ้านลองเปิดสารคดีเรื่องแกะแล้วนั่งดูครับ 이 양은 แกะเนี่ยนะครับ 눈의 시력이 สายตาของมัน 한 치 앞에 사물을 분별을 못해요. มันเนี่ยแยกไม่ออกแม้กระทั่งสิ่งที่อยู่ตรงหน้านิดเดียวเอง 거의 눈 뜨고 있는 소경이에요. แกะเนี่ยคล้ายๆกับสัตว์ตาบอดที่ลืมตา 뭐가 얼음하게 보여요. คือมันจะเห็นแบบเบอร์ๆลาง 그래서 물이 이탈하고 바짝 따라붙어 다녀요. ๆเพราะฉะนั้นมันจะชอบตามก้นฝูงของมันจะตามติดเลย 양의 특색이 아무것도 못 봐요. เพราะว่าสายตาของแกะเนี่ยมันมองไม่เห็น 근데 양은 자기 생각대로 가요. แต่แกะเนี่ยมันก็ยังชอบไป 왜? ตามทางของมัน 안 보이니까. เพราะว่ามันมองไม่เห็น 인간도 มนุษย์เราก็เหมือนกัน 아무것도 몰라. ทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย 근데 다 잘한다고 แต่ 떠들어. ทุกคนก็ไปตามความคิดตัวเองหมด 여러분 안 그러시죠, พวก 그죠? คุณคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกครับใช่ไหมครับ 집에 가면 그래도 큰 소리 치고 막 아내한테 뭐라 그러고 자식한테 뭐라 그러고 그래 안 그래요? กลับไปบ้านนี่ก็แบบ โอ้ว่าภรรยาทีว่าลูกทีตะโกนใส่คนนั้นที ใช่หรือเปล่าครับ 제가 말하면 잘 안 느껴져요. 찾아드릴까 그러면요. อ๋องั้นผมลองหาดูดีไหมครับ ในพระคัมภีร์ 여러분의 존재가 어떤 존재인지 ว่า 한번 พวก 찾아봐 คุณเป็นคน 드릴게요. แบบไหน 오늘 검사 좀 합시다. วันนี้เรามาตรวจ 엑스레이 한번 เช็ 찍어보게. คใจเรากันนิดหนึ่งนะครับวันนี้ 신명기 29장 4절에 찍은 결과가 나와. เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 29 ข้อที่ 4 เราลองดูผลของการถ่ายเอ็กซเรย์นะครับ 자, 볼게요. ลองดูนะครับ 자, 자막이 나왔네요. พระคัมภีร์ขึ้นจอแล้วนะครับ 거기 보면 다 같이 읽어봅시다. เราลองอ่านดูด้วยกันสักนิดหนึ่งนะครับ 시작. แต่จนกระทั่งวันนี้ พระเจ้าไม่ได้ประทานจิตใจที่เข้าใจ ตาที่มองเห็นได้ และหูที่ยินได้ให้แก่ท่าน 자, 하나님께서 พระเจ้า 모든 인류 우리 인간에게
ให้มนุษย์เราทุกคน 눈은 갖고 있는데 มีตาก็จริง 보는 눈이 없어요. แต่เป็นตาที่มองเห็นไม่ได้ 귀가 있는데 소리를 듣는데 เรามีหูเราก็ได้ยินเสียง 보는 것과 듣는 것을 แต่บอกว่าการมองเห็นและการได้ยินเนี่ย 하나님께서 พระเจ้า 우리에게 줬어요, 안 줬어요? ได้ประทานให้ไหมครับ 여러분 마음이 있지요? พวกเรามีใจใช่ไหมครับ 여러분 마음에서 깨닫는 마음도 안 줬고 ก็ไม่ได้ให้ความเข้าใจใน 보는 ใจ 눈도 안 줬고 แล้วก็ไม่ได้ให้ตาที่มองเห็ 듣는 귀도 น 안 줬어요. แล้วก็ไม่ได้ให้หูที่จะได้ยิน 우리 잘 듣잖아요, 그죠? แต่เราก็บอกเราก็ได้ยินกัน 사물의 소리 말고 คือไม่ใช่เสียงของสิ่งวัตถุ 하나님의 세계를 보는 눈이 없고 แต่ไม่มีตาที่จะเห็นโลกของพระเจ้า 하나님 음성을 듣는 귀가 없고 ไม่มีหูที่จะได้ยินพระคำของพระ 하나님 เจ้า 마음을 감각하는 기능 자체가 없어요. ไม่มีใจที่จะสัมผัสถึงใจ เวกเรญา ได้ถามว่าทำไม 내 마음에 ในใจของพวกเรา 원래 창조신 하나님이 내 속에 들어와야 ที่ 되는데 จริงแล้วจะต้องมีพระเจ้าซึ่งเป็นพระผู้ 그 สร้างมาอยู่ใน 하나님이 ใจ 당신의 형상대로 사람을 만들어서 แล้วพระเจ้านั้นก็สร้างตามพระฉายา 그 ของพระเจ้า 사람을 통해서 และด้วยผ่านทางคนนั้น 만물을 다스리고 พระ 싶으셔서 เจ้าอยากปกครองทุกสิ่งทุกอย่า 생기를 ง 불어넣고 ก็ได้ระบายลมปราณเข้าไป 생명력이 만들어 놨어요. และทำให้เป็นผู้มีชีวิต 그리고 이 인간을 하나님 에덴 동산에 옮겨놓고 แล้วอยากให้มนุษย์นี้ไว้ในแผ่นดินเอเดน 그 인간에 제일 먼저 하셨던 말씀이 แล้วสิ่งแรกเลยที่ได้บอกกับ 그게 มนุษย์ 창세기 2장 15절에 คือ 기록되어 ปฐมกาลบทที่2 뭐라고 ข้อ 되어 ที่ 있냐면 15ที่บอกว่า 자 자막 띄워주실래요? ขึ้ 같이 นพระคำให้ 읽을게요. นิดหนึ่งนะครับ 창세기 2장 ป 15절입니다. ฐมกาลบทที่2ข้อที่15บอกอย่างนี้ครับ 자 나왔네요.ขึ้นมาแล้วครับ 같이 읽읍시다. ลองอ่านด้วยกันนะครับหนึ่งสอง 시작. สามพระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดนให้ทำและรักษาสวน 자 하나님이 그 사람을 이끌어 에덴 동산에 พ 두시고 ระเจ้านำคนเข้าไปในสวนเอเดน 뭐 하라 그랬어요? และให้ทำยังไงนะครับ 그것을 다스리며 ให้ทำและรักษา 하나님 창조 모든 만물을 다스리며 คือให้ไปปกครองทั้งหมดนั่นเอง 지키게 하시고 그랬죠? ให้ไปปกครองและรักษาไว้ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 두 번째가 모든 걸 네가 임의로 먹어라. แล้วหลังจากนั้นค่อยบอกว่ากินได้ทุกอย่าง 세 번째가 อย่างที่สาม 선알과 알게 하는 나무 실과를 먹지 แต่อย่า 마라. กินผลในความสำนึกในความดีความชั่ว 네가 먹으면 정령 죽는다. ถ้ากิน 그랬습니다. ก็จะตายแน่นอน 왜 하나님이 인간을 옮겨놓고 ทำไมพระเจ้าจึงย้ายมนุษย์ไปไว้ 첫 번째 모든 걸 다스리고 지키라 และอย่าง 그랬는데 แรกคือให้ปกครองและทำทุกอย่าง 왜 다스리지 못해 지키지 ทำไม 못했을까요? จึงปกครองและรักษาไว้ไม่ได้ล่ะครับ 내가 다스릴 수 있지는 않습니다. เพราะว่าเราปกครองไม่ 그 ได้ 다스리라 하신 하나님이 다스리시겠지요. เป็นพระเจ้าต่างหากที่ต้องปกครอง 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 자, 제가 아까 앉아 있는 걸 보고 ผมได้บอกกับคนที่นั่ง 엉덩이를 의자 뒤로 바짝 당겨가지고 등받이하고 일자가 되게 앉아 보십시오 했는데 บอกกับทุกคนว่าให้ลองนั่งโดยเอาหลังเนี่ยไปชิดกับเก้า 제 อี้ 말을 듣고 그래 하신 분이 계시고 안 하신 분은 거의 대다수 분이 안 하시더라고요. ก็มีคนที่ทำตามที่ผมบอกกับคนที่ไม่ทำตามซึ่งส่วนใหญ่ไม่ตาม 자, 내 말을 듣고 앉았던 자세를 다 고쳐서 뒤로 바짝 당겨 앉는 사람은 내 말을 들은 사람이고 คนที่ผมบอกว่าให้ลองทำอย่างนั้นดู แล้วเขาก็เอาไปนั่งติดกับคณะกรรมข้างหลัง 그냥 คือคนที่ฟังผม 뒤로는 엉덩이 바짝 뒤로 당겨 반드시 앉아 하면 들었지만 กับคนที่ได้ยินเสียงหรอกก็ได้ยินว่าอาจารย์พูดว่าให้เอาหลังไปชนกับ 앉아 คณะ 있는 กรรม 당신의 자세 그대로 앉은 แต่เราก็ยังค 사람은 งนั่งอยู่ตอนท่านั้นเหมือนเดิม 나를 무시하는 사람. แสดงว่าเป็นคนที่ไม่ได้ฟังผมหรือ 좀 심한 말로 เมินเฉย 말하면 ถ้าพูดได้แรงหน่อย 넌 씨부리라 나는 내 앉아 산다. ก็อาจจะประมาณว่าเธอเห่าไป คือ ฉันก็ อย่างนี้ เรื่องของฉันประมาณนั้นนั่นเอง 그 사람은 변화가 없어요. ก็จะไม่มีประโยชน์เมื่อ 그런 ได้ยินนั่นเอง 사람은 병을 못 고쳐요. คนคนนี้ก็จะหายจากโรคไม่ได้ 의사 시킨 대로 병을 고쳐요. ถ้าหมอบอกให้สั่งอะไรก็จะไม่ท 말씀대로 믿으면 ำทุกอย่างเมื่อเราเชื่อตาม 변화가 돼요 พระคำมันเปลี่ยนแน่นอน 믿음이 와요. ความเชื่อมาอยู่ 역사가 แล้ว 일어나요. และเกิดการทำงานอยู่ 말씀이 แล้ว 들어왔어. พอเข้าไปใน 병도 고치고 พระคำเข้ามาแล้วรักษา 생각에서 벗어나게 หลุด 하고 พ้นจากความคิด 귀신에서 벗어나게 หลุด 하고 พ้นจากผีเหล่า 그 นั้น 사람을 정상으로 ก็ 바꿔요. เป็นปกติได้ครับ 말씀이 일을 하는 것이기 เป็น 때문에 พระคำที่ทำ 그 งาน 말씀은 여기 말고
ไม่ใช่พระคำได้ยินอย่างนี้ 마음에 들어와야 돼. แต่มันต้องเข้ามาอย่างนี้ 많은 성경 지식이 머릿속에 갇혀 있을 อ๋อมี 거예요. ความรู้พระคัมภีร์เยอะแยะมากมายอยู่ในหัว 그 말씀이 내 마음에 들어와서 แต่พระคำนั้นเข้ามาในใจเราหรือเปล่า 나를 무엇 다스리고 있느냐? แล้วมันทำให้เราปกครองได้ไหม 하나님의 말씀이 พระคำของพระเจ้า 아담과 하와이를 다스리고 있느냐? ปกครองเหนืออา 그 ดัมเอ 말씀을 วาหรือเปล่า 다스렸다면 ถ้าว่ามีพระคำอ 만물을 ยู่ 다스리겠지요. มันก็จะสามารถเอา 그 ชนะ 말씀이 มารได้ 그들의 지킴을 받았다면 ได้รับการปกป้องโดย 모든 พ 걸 ระคำ 지킬 수 นั้น 있었겠죠. ก็จะปกป้องพวกเขาไว้ 이미 그들은 옮김에 몸은 옮겨와 แต่ตอนที่ 있지만 พวกเขาย้ายมาอยู่ที่นี่ 말씀은 ย้ายมา 들었는데 แต่ฟังพระ 그 คำก็จริง 말씀이 인간의 마음에 점령하지 แต่พระ 못하니까 คำนั้นไม่ได้ปกครองใจ 뱀의 เขาอยู่ 말이 들어와서 ก็เลยฟังเสียงข 그를 องงู 끌고 가는 거예요. แล้วก็ไปตาม 여러분 생각이 ความคิดของเรา 뭘 반드시 앉아 มันทำให้รู้อ๋อ 지가 뭘 안다고 อ๋อแต่เขาจะรู้อะไร 그냥 앉아서 그냥 듣는 เราก็แค่ 거예요. นั่งเฉย 그 ๆไปอย่างนั้น 사람은 제 เรื่อย 말을 안 듣는 사람이잖아요. ๆนั่นคือคนที่ได้ยินแต่ไม่ 제 ฟัง 말을 들은 사람 반드시 앉았을 거고요. ถ้าได้ฟังก็จะยืนนั่งตรง 마찬가지예요. เช่นเดียวกันครับ 하나님의 말씀을 듣는 것은 귀가 아니고 การที่ฟังพระคำของพระเจ้าไม่ 들은 ใช่หู 소리를 ครับ 마음에 들어와야 แต่ 돼요. มันต้องฟังแล้วเข้าไป 자 ใน 우리 ใจอย่าง 마음 นั้นใจของพวกเรา 누가 만들었어요? ใครสร้างขึ้นมา 하나님의 당시 형상대로 พระเจ้าสร้างตามพระฉา 인간을 ยา 만들어서 สร้างมนุษย์ขึ้นมา 생기를 แล้วระบายล 불어넣어줬잖아요. มปราณเข้าไป 그 속에 하나님 들어오기 แล้ว 위해서 พระเจ้าเข้าไปอยู่ข้างในนั้น 인간의 몸은 뇌가 있고 몸이 있습니다. มนุษย์เราร่างกายมีสมองมีร่างกาย 사람의 판단은 มนุษย์เราตัดสินใจ 0.4초가 걸려요. ใช้เวลาแค่ 0.4 วิก็ตัดสิน 아무리 ใจ 뛰어난 사람도 ไม่ว่าจะโดดเด่นขนาดไหน 보고 동작을 옮기는 순간에 0.4초 คื 걸려요. อเห็นอะไรแล้วรีบขยับก็เร็วสุดก็ได้แค่ 0.4 반복되는 연습을 계속 한 사람은 คนที่ฝึกทบทวนหลายรอบ 보고 판단해서 가는 속도보다 เห็นแล้วก็รีบตอบสนอง 반사적으로 움직이는 속도 더 빨라요. เขาจะไม่ใช่เห็นแล้วตอบสนองแต่ 그게 ตอบสนอง 0.3초 만에 몸이 โด 날아가요. ยร่างกายนั้นเองใช้เวลา 0.3 วินาที 주먹이 날아오기 전에 ก่อนที่หมัดจะลอย 딱 มา 먼저 내 손이 나가요. ก็จะรีบ 누가 ไปแล้ว 많이 싸워본 사람들, คนที่เคยสู้บ่อยๆจะร่างกาย 운동을 จะไป 많이 เอ 한 ง 사람은 คนที่ออกกำลัง 딱 กาย 자세가 먼저 나와요. คือถ้ามันจะมาเลย 보고 가는 게 아니에요. ไม่ใช่เห็นแล้วค่อยตั้งท่า 그래서 내가 11m 앞에 공을 놓고 내가 오른쪽 땅바닥을 찰 때 잡아봐. อ๋อตรงข้างหน้านี้ 11 เมตรตรงนี้จะเลี้ยวขวาอ๋อเขาจะเราจะเข้าตรงนี้ 내가 공을 차기 전에 먼저 몸을 움직이지 마. อ๋อตอนที่เราจะเตะบอลไปเธออย่าขยับตัวก่อนนะ 공이 날아가는 속도 0.3초 만에 날아가요. คือลูกฟุตบอลเนี่ยมันลอยมันใช้เวลาใช้เร็วกว่า 0.3 วิ 보고 몸을 던져서 움직이는 시간 พอจะ 0.4초. มองแล้วขยับตามเนี่ยมันไม่ทัน 눈이 แล้ว 봅니다. ตามอง 본 것을 뇌에 갖다 줘요. ตามองแล้วก็ส่งไป 내가 ข้อมูล 다시 ที่ส 그걸 มอง 몸을 보고 다이빙해. แล้วสมองก็สั่งการว่าอัดโดดไป 그때 내가 명령을 듣고 몸이 다이빙을 해요. แต่กว่ามันจะสั่งคำสั่งแล้ว 그게 ค่อยๆกระโดด 0.4초 걸려요. อย่างน้อยต้อง 0.4 วิ 그럼 이 몸은 ร่างกายเนี่ย 마음에서 명령을 내리지 มันจะสั่ง 내가 결정하는 게 아니에요. สั่งคำสั่งจากใจไม่ใช่สมองครับ 내가 결정하는 내가 아니고 บางคนบอกโอ๊ยคำสั่ง 마음이에요 สั่งจากสมองไม่ใช่ 여러분 ครับใจ 마음에서 ครับ 엄란한 마음이 들어 있다가 เมื่อมีความลามกเข้ามาในใจ 어떤 아가씨가 지나가요. แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่าน 몸매가 너무 โอ้ย 예뻐. ผู้หญิงคนนี้สวยมาก 요 앞에 있는 우리 아저씨들이 อ๋อแล้วลุงต่างๆเนี่ย 와 예쁘다. โอ้สวยจังเล 와 ย 한번 만져보면 โอ้ 좋겠다. อยากจะไปกับเขาจังเลย 그 마음이 들어요. มีใจขึ้นมา 그러면 야 한번 만져봐. เฮ้ยลองไปแตะเขาดูสิแตะดิแตะสิ 대낮이 무슨 주책이야. 말도 안 돼. แต่ใจก็จะบอกเอ้ยแต่ว่า 아무도 안 보잖아. 괜찮아 กลางวัน 괜찮아. แสกๆอย่าเลยอย่าเลยไม่ 설정 เป็นไรไม่ 옆으로 เป็นไร 지나가다가 손 내가 잡아 만져봐. เฮ้ยก็แค่เดินผ่านแล้วก็แตะนิดเดียว 그러면 เอง 괜찮겠다잉. เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก 그때 네가 넘어지는 척하고 한번 ตอนนั้น 만져봐. น่ะลองแกล้งทำเป็นสะดุดแล้วแตะเลย 진짜 그럼 되겠네. ได้อยู่ 그 누가 결정한 거예요? แล้วใครคิดอยู่ตรงนั้น 마음에서. คือมันจะเริ่มจากใจ 엄란한 ก่อน 마음이 ใจลามก 엄란한 นี้ 생각을 주고 먼저 이 엄란한 광- 행동을 기도하고 하도록แล้วค่อย 여기서 สั่งไป 결정해서 행동을 만드는 ให้ 거예요. เราทำอย่างนั้นครับ 문제가 뭐예요? 마음이 문제예요. ปัญหาคือปัญ 내가 หาที่ใจ 아니에요. ไม่ใช่สมองครับ 그래서 우리 마음이 누가 들어와 있어요? แล้วใจเราอะไรเข้ามา 하나님의 영이 아닌 ไม่ใช่วิญญาณของพระเจ้า 악령이 들어와 있단 แต่ 말이에요. มีวิญญาณช่วย 그걸 마귀라 그래요. เราเรียกกันว่ามารนั่นเอง 그걸 จะต้องทำการ 마귀 목을 잘라버려야 돼. ต้องตัดหัวมาร 그 นั่นเอง 죽여버려야 돼. ต้อง
จัด 그리고 การฆ่ามัน 끄집어내고 ลากมันออกมา 내 안에 말씀이 ต้อง 들어와요. เป็นพระคำเข้าไปแทนที่ 그러면 그때부터 แล้วตั้งแต่ตอน 우리 นั้น 하나님으로 말며 삶을 살게 돼요. เราก็จะใช้ชีวิตโดยพระเจ้าครับ 아시겠어요? เข้าใจไหมครับ 그 엉큼한 마음 갖고 계시지 마시고 อย่ามัวแต่เก็บใจลามกเอาไว้อย่างนั้นนะ 내 ครับ 마음을 바꾸는 일을 해야 돼요. เริ่มต้องเปลี่ยนใจบ้างแล้วนะครับ 알겠어요? เข้าใจไหมครับ 예. 저녁에는 그 부분을 이어서 설명해 เดี๋ 드릴게요. ยวจะมาคุยกันต่อตอนช่วงเย็นนะค 여기까지만 รับ 해결할게요. วันนี้ก็เช้านี้ก็จะเท่านี้ก่อนนะครับ 기도할게요. อธิษฐานร่วมกันครับ 사랑하는 아버지 하나님 고맙고 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงรักเราครับ 우리 인간들의 마음 속에 ในใจของมนุษย์เรา 하나님으로 말며 우리가 만들어진 건 사실이지만 เป็นเรื่องจริงที่ว่าพระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา 사단에게 쏘가서 수십 년 동안 우리가 이렇게 แต่ 살아왔습니다. เราถูกมาสตาร์หลอกและถูกหลอกมาเป็นเวลาหลายสิบ 아담 위에 모든 인류가 죄악에 팔려 ม 살아왔는데 นุษย์ทุกคนใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความบา 이 ปเนื่องจาก 생각에 อาดัม 잡히는 저들을 풀어주기 위해서 เพื่อพระองค์จะได้ปลดปล่อยเราจากตรงนั้น 하나님의 말씀을 가진 종들과 하나님의 말씀이 우리에게 일을 해주셔서 พระองค์จึงได้ส่งผู้รับใช้มาพร้อมกับพระค 마음의 악한 영에서 벗어나 새 삶을 살게 하시는 ำให้จิตใจของเราได้หลุดพ้นจากวิญญาณชั่วและได้ 주의 ใช้ชีวิต 은혜 ใหม่ 앞에 감사와 경배를 เราจึง 드립니다. ขอบคุณที่พระองค์ทรงให้แบบนี้ให้พระคุณกับ 우리가 เรา 나눴던 이 말씀 속에서 จากพระคำที่เราได้ฟังในวันนี้ 나의 정체를 정확하게 알게 ขอ 하옵시고 ให้เราได้รู้ตัวตนของเราอย่างชัด 더 เจ 이상 น 내게 올라온 소리에 반응하지 아니하고 และไม่ตอบสนองกับเสียงที่เกิดขึ้นจาก 말씀을 เรา 따라가기를 원하는 마음은 있지만 และเรามีใจอยากจะตามพระ 우리 คำก็จริ 마음에 ง 말씀이 없기 แต่ 때문에 เนื่องจากใจเราไม่มีพระค 우리가 그래야지 못하고 살아왔던 어리석음을 고백을 드립니다. ำหลายครั้งเราก็ไม่สามารถติดตามได้เราใช้ชีวิตอย่าง 주님이 โง่ 우리 마음에 들어온다면 ตั้งแต่หลังจากที่พระองค์เข้ามาใน 이제 ใจ 우리 เรา 벗어나 새 삶을 살게 될 줄 เราก็จะ 믿습니다. เชื่อว่าจะใช้ชีวิตใหม่ได้ 그 은혜 속에 살 수 있도록 ขอพระองค์ทรงให้เราได้ใช้ชีวิตอยู่ 우리 ในพระคุณ 모두를 นี้ 축복해 ขอ 주시고 พระองค์ทรงอวยพรเรา 우리 ทุกคน 마음을 정결케 ให้ 해주셔서 จิตใจของเราได้ใสบริสุทธิ์ 하나님으로 사는 복을 입게 해주시길 แล้วก็ได้ 바랍니다. ใช้ชีวิตโดยพระพรที่มาจากพระองค์ 예수님의 이름으로 อ 기도드렸습니다. ธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘. 마치겠습니다. จบเท่านี้นะครับ